อันนี้ไปเป็นการบรรยายธรรมะภาคเย็นประจำวันที่11พฤศจิกายนพุทธศักราช2518ลองฟังดูในช่วงหนึ่งทานเนี่ยมันเป็นทานละเอียดต้องจับมุมเหลี่ยมจับเป้าหมายให้ชัดมันยิ่งละเอียดมันยิ่งเล็กมันยิ่งแยกยากเพราะฉะนั้นเราจะความเฉลิมกับเอาเฉลิมง่ายๆไม่ได้มันยากขึ้นมันละเอียดขึ้นถ้าเราได้แยกตั้งแต่คำว่าฌานมาแต่ต้นมาแล้วให้ฟังว่าหมายเอาอะไรบ้างอะไรที่มันไม่ใช่ก็พยายามขยับขึ้นมาเรื่อยจนกระทั่งได้แนะออกไปหมดแล้วว่าถ้าถือว่าฌานเป็นไปเพื่ออย่างเดรัจฉานวิชาต่างๆเอาจิตยิ่งเอาไปเล่นอะไรต่างๆแบบนั้นที่ไม่ถูกฌานเป็นอย่างแล้วก็ได้เน้นเข้ามาหาจนกระทั่งว่าจิตที่เป็นฌานที่ว่าฌานนั่นหมายเอาจิตพักหมายเอาจิตที่เป็นผลจิตที่เป็นจิตสงบฌานไม่ใช่สันเลขาอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไปแล้วว่าเราไม่กล่าวว่าฌานนั้นเป็นสันเลโขหรือฌานเป็นภาสุวิหารโรที่จะทำเจอที่จะทำจิตวิหารไม่ใช่ผู้รู้นั้นมีความสามารถรู้หรือว่าเกิดตัวรู้มันมีรู้อยู่ในฌานด้วยนอกจากจะมีพักแล้วมันก็มีรู้ในความพักนั้นด้วยเกิดตัวรู้ในผู้นั้นเองแล้วก็สิ่งที่รู้นั้นก็คือพฤติกรรมของจิตที่มันละมันปล่อยมันหยุดลงได้มันเลิกราจากจิตที่ร่วมปรุงกับความชอบความชังได้มันไม่ตื่นมันไม่เต้นไม่หวาดไม่กลัวไม่เหตุในปัจจัยนั้นๆเลยมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่ไม่เหมือนกับสภาพโลกเดิมที่มนุษย์เราเรียกว่าโลกีคือโลกิยะเนี่ยนั่นเลยมันไม่เหมือนมันเป็นอาโลกคือโลกอีกโลกหนึ่งอันแตกต่างกันกับโลกที่มนุษย์ทั้งหลายรู้สึกรู้รสจริงๆมันต่างกันไม่ชอบก็ชังอย่างนั้นหรือไม่กับอุเบกขาเวทนาก็อีกอุเบกขาเวทนาแบบไม่รู้เรื่องแบบไม่รู้ตัวแบบไม่รู้รสของอุเบกขาแบบไม่รู้รสของอุเบกขานอกจากไม่รู้รสแล้วเขาออกจะเซ็งๆด้วยนะเขาออกบอกว่าเซ็งมันเฉยๆมันยังไงไม่รู้อ่ะมันจิตมันไม่มีรสชาติถ้าจิตไม่มีรสชาติแล้วก็ออกเซ็งเขาว่าไงมันเฉยๆอย่างนี้ด้วยมันไม่เป็นรสที่เขาจิตของเขามันไม่เป็นเห็นว่ามันเป็นรสอีกรสนึงที่ดีนะที่จริงอ่ะเขาไม่รู้สภาพจิตที่สงบที่ดับได้โดยในดังนี้แหละเรียกว่าฌานแท้เรียกว่าฌานแท้และฌานที่เป็นสัมมาทิฏฐิแท้ๆจริงๆของพุทธก็จะต้องมีญาณฌานที่เป็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิแท้ๆจะต้องมีญาณเข้าร่วมด้วยคือต้องรู้สภาพต้องรู้สภาพที่เรียกว่าฐานเกิดต้องรู้สภาพที่เรียกว่าฐานเกิดซึ่งมันก็คือจิตแท้ๆนั่นเองมันจะต้องรู้บทบาทแห่งความเป็นไปของจิตของตนที่มันยังคงมีอยู่ในพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายเน่าทุกขั้นทุกระดับของแต่ละท่านแม้จะเป็นแค่ขั้นพระโสดาบันก็ตามก็ต้องรู้ตนต้องรู้อย่างชัดแจ้งแท้จริงรู้ทีเดียวว่ามันเกี่ยวข้องกับปัจจัยอะไรปัจจัยอย่างนี้เรียกว่าปัจจัยชั้นต่ำมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องติดยึดอยู่อย่างต่ำๆเร็วๆเป็นของที่เรียกว่าเร็วๆที่เรียกว่าอบายมุขอย่างเรากล่าวแล้วอันนั้นเป็นปัจจัยแต่จิตใจของเราก็ยังไปติดอยู่มันก็ไม่เป็นพระโสดาบันจนจิตใจของเรามันว่างแล้วแม้สิ่งนั้นเรารู้อยู่เห็นอยู่เป็นปัจจุบันนั้นเที่ยว
มีผัสสะตาหูจมูกลิ้นกายก็รู้ก็เห็นได้สัมผัสได้แต่เรามีจิตเหนือมันจิตเราไม่ได้หวั่นไหวเพราะสิ่งนั้นจิตเรารู้แท้รู้ชัดเพราะมันทำอะไรเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นทาสมันเลยมันจะให้เราชอบก็ไม่ได้มันจะให้เราชังก็ไม่ได้มันจะให้เราโลภะก็ไม่ได้มันจะให้เราโทสะก็ไม่ได้หมดโมหะแท้รู้อยู่เห็นอยู่ตามความเป็นจริงเข้าใจด้วยว่าอันนี้คืออะไรรู้ชัดด้วยว่าอะไรเขาจะทาสีปะแป้งเขาจะปรุงแต่งเขาจะทำอะไรมาให้มันแรงจัดจ้านขนาดไหนก็ได้เหล้าธรรมดาไม่ใช่ปรุงมาอย่างเป็นเหล้าชนิดพิเศษซะด้วยอาจจะปรุงรสเป็นยอดเยี่ยมมาเลยแต่ว่าเป็นเหล้ากลิ่นรสอย่างนั้นเรารู้ว่านี่คือเหล้าอาจจะใส่แก้วอย่างดีใส่พานทองใส่อะไรมาจะปรุงด้วยรูปรสกลิ่นเสียงยังไงก็ตามแต่ปรุงให้งามปรุงให้สวยปรุงทั้งกลิ่นปรุงทั้งสีปรุงทั้งเสียงปรุงทั้งอะไรก็ตามแต่ใส่ขวดมีนางระบำเต้นมาในขวดเลยก็ตามถึงป่านนั้นก็ตามก็ยั่วยวนยั่วยาวเราให้เกิดจิตที่เป็นโลภะก็ไม่ได้หรือให้เราเกิดทางเกิดไม่ชอบเกิดเป็นโทสะก็ไม่ได้จึงเรียกว่าจิตว่างจากสิ่งนั้นด้วยปัจจัยเท่านั้นปัจจัยที่มันขั้นโสดาบันนี่แหละมีปัจจัยเท่าไรโสดาบันมีปัจจัยเท่าไรที่เป็นสมุทัยก็มีปัจจัยเท่าที่เป็นอบายที่เราได้อธิบายกันตัดรอบกันเนี่ยอย่างนี้ถึงจิตของเราสัมผัสสิ่งเหล่านี้ว่างจริงๆมีจิตว่างจริงๆถ้ามีจิตว่างนะเพราะฉะนั้นจะเข้าใจได้ว่าอรหัตผลจิตหรือโลกุตระจิตมีตั้งแต่ขั้นต้นขั้นจะประกอบไปด้วยปัจจัยที่มันเป็นความต่ำความหยาบก็เป็นโสดาบันเพราะงั้นคำว่าฌานของพระพุทธเจ้าจึงเป็นจิตที่มันว่างลงมันอาจจะว่างลงในฌานหนึ่งเนี่ยว่างลงจิตว่างลงแล้วมีสภาพเย็นเบาลงแล้วอาจจะยังรู้บ้างยังไม่รู้บ้างแต่ก็เบาลงมากแล้วมีวิตกวิจารอยู่รู้ชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งนี้แหละเป็นปัจจัยอาจจะมีอะไรที่มันยังคล้องคาไม่พ้นวิจิกิจฉาทีเดียวก็ได้เพราะฉะนั้นคำว่าฌานหนึ่งจึงเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างกามฉันทะไม่มีพยาบาทไม่มีสีนามิทะไม่มีสีนามิทะไม่มีแล้วอุทธัจจะกุกุจจะก็ไม่มีวิจิกิจฉาตัวสุดท้ายเนี่ยยังตัดสินใจลงได้หรือไม่ได้ถ้าตัดสินใจได้ว่าโอ้จิตเราก็ว่างแล้วละมีสภาพของกามฉันทะไม่แรงแล้วไม่มีแล้วพยาบาทไม่แรงแล้วไม่มีแล้วสีนามิทะจิตที่มันไม่รู้เรื่องก็ไม่มีรู้อยู่ชัดๆเป็นญาณเต็มมีสติสัมปชัญญะแท้ด้วยอุทธัจจะกุกุจจะมีจิตที่ฟุ้งซ่านออกไปเพราะอันนี้มากระทบทำให้มีความฟุ้งซ่านทำให้มีความเผลอทำให้มีความวาบแวบอะไรหวั่นไหวอะไรไม่มีวาบแวบไม่มีอย่าว่าจะฟุ้งซ่านออกไปเลยมีแต่เป็นแวบวาบลงมาก็ไม่มีอ่านชัดเจนจะเหลือเศษจะเพียงวิจิกิจฉานี่แหละวิตกวิจารไม่วิตกวิจารอะไรวิตกวิจารเมื่ออ่านจิตของตนเองแน่ใจเป็นลงไปเลยว่าโอ้ไม่สงสัยแล้วเนาะคำว่าวิตกวิจารจริงตัวสุดท้ายนี่ไม่วิตกวิจารอะไรวิตกวิจารอ่านตัวว่าชัดแท้หรือยังหมดหรือยังจิตเราว่างเป็นอย่างนี้แน่ใช่ไหมไม่มีอุทธัจจะไม่มีความวาบแวบอย่าว่าจะฟุ้งซ่านเลยฟุ้งซ่านนี่มันดูเหมือนจะเป็นเหมือนกับควันเหมือนกับไอไอ้นี่ไม่ควันไม่ไอล่ะมันเป็นแวบปั๊บแค่นั้นนะวาบแวบแค่เป็นแสงเบาๆเบาๆนิดๆวาบแบบนิดหน่อยก็ไม่มีจิตวาบแบบแล้วอย่าว่าแต่ฟุ้งอย่าว่าแต่ซ่านออกไปเลยไม่มีเราก็รู้ชัดหมดวิตกวิจารหยุดวิตกวิจารดูพฤติของมันดูแน่แล้วโอ้นี่แหละจิตว่างแล้วแม้สัมผัสอยู่นี่ก็แน่ใจแน่นอนไม่สงสัยแล้วเราอยู่สบายแล้วหรือแม้เหลือเศษก็ตัดปล่อยเศษนั้นด้วย
หัดวางลงแม้เหลือเศษว่าเราจะมีได้บ้างก็พยายามให้มันนิ่งให้จิตเฉยให้จิตได้เบิกขาอย่าไปมีรสสุขรสทุกข์กับมันอทุกข์กับมันสุขได้ชัดแท้จิตมันก็ปล่อยกลางว่างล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 งทำได้เห็นว่างเห็นอะไรก็โปร่งสบายปิติสุขยิ่งทำได้ชัดยิ่งรู้ได้ชัดมันก็ยิ่งมีจิตที่เรียกว่ามีปิติมีสุขเห็นแท้อยู่ถ้าปิติแล้วสบายแล้วไม่ต้องกังวลอีกเลยกุกุจจะหายเด็ดขาดเลยไม่มีเศษกุกุจจะแล้วก็ไม่สงสัยอะไรไม่คลางแคลงอีกเกิดไอ้กุกุจจะหรือความกังวลอะไรก็ไม่เหลือเพราะความสงสัยไม่สงสัยแล้วปล่อยได้พอสัมผัสอยู่ก็ปล่อยสบายเฉยไปความเฉยอันนี้แหละเป็นการสร้างปฏิเสวนาสร้างอภิวาสนาสร้างซ้ำจะเรื่อยไปมันก็จะเก่งเนียนแนบเนียนทุกทีเพราะฉะนั้นองค์ฌานอย่างนี้จึงเรียกว่าองค์ฌานที่ทิฏฐธรรมสุขวิหารมันมีปัจจุบันนั้นทีเดียวมันเป็นสุขมันเป็นเครื่องอยู่ที่เรียกว่าสุขแล้วอย่างนี้เรียกว่าสุขแล้วมีปิติก็ได้มีสุขก็ได้จริงๆเป็นองค์ฌานมีปิติก็ได้มีสุขก็ได้จนกระทั่งมันจะพ้นสุขสนิทเป็นฌานที่สี่ตรงที่เรียกว่ามันว่างวางเบาทีนี้ไม่เรียกคำว่าสุขแล้วพอตกฌานที่สี่ไม่เรียกคำว่าสุขเรียกคำว่ายิ่งกว่าสุขปรมังสุขขังจิตปรมังสุขขังยิ่งกว่าสุขแล้วอุเบกขาฐานนี้นะเอามาขอเรียกนะถ้าเราทั้งรู้และทั้งหลุดอย่างนี้แหละเรียกว่าจิตนิพพานเราหลุดจากอะไรปัจจัยเป็นปัจจัยเห็นอยู่รู้อยู่อันนี้แหละเรียกว่าจิตว่างจิตเบาจิตโปร่งจิตหลุดจิตพ้นด้วยรู้และด้วยหลุดเป็นอุปโตภาควิมุตติวิมุตติทั้งปัญญาก็รู้แจ้งชัดมีญาณทัศนะพร้อมจิตก็เป็นมโนมยิทธิพร้อมจิตเก่งมโนมยิทธิหมายความว่าเก่งแล้วทำได้วางปล่อยได้เฉยได้อุเบกขาหรืออทุกขมสุขจริงๆไม่มีเศษชอบไม่มีเศษชังไม่มีเลยรู้ต้องรู้ตนให้ชัดให้แท้ให้แจ้งให้จริงอย่างนี้แล้วคุณก็จบกันต่อไปในตั้งแต่เมื่อรู้ชัดเจนและทำจิตได้อย่างนี้ถ้ามันยังจะเกิดมีแรงฤทธิ์อะไรมากขึ้นกว่าที่เคยสัมผัสเช่นว่าเราละหนังละครพอไปดูหนังดูละครเข้าก็ยังเกิดมันปรุงแรงเหลือเกินในหนังละครอันเนี้ยบทปรุงแรงๆอันนี้จะทำให้เราเกิดชอบเกิดทางขึ้นมาได้บ้างจึงเรียกว่าจิตที่เป็นอวิมุตโตคือมันแรงปกติเราไม่ขณะนี้เราสู้ได้ขณะนี้เราไม่มีจิตว่าไหวอะไรละดูเป็นกลางอาจจะมีประโมทยังเล็กน้อยอาจจะยินดีเล็กน้อยแต่ไม่ถึงชอบฟังดีนะประโมทยังยินดีเล็กน้อยและยินดีแล้วก็รู้ในยินดีนั่นอยู่เป็นประโมทยังเป็นสวรรค์น้อยๆยินดีมันเป็นของดีหรือเห็นดีมันมีจิตอันนึงบอกว่าอันนี้เห็นดีด้วยยินดีด้วยเห็นดีด้วยแต่ไม่ใช่ว่าเราจะชอบผูกใส่จิตอย่างนี้ถ้าเราได้เรามีเราเป็นแล้วก็ดีไม่มีถ้าว่าอย่างนี้เราได้เรามีเราเป็นใส่จิตแล้วก็เป็นภาวะตัณหาเติมจิตเลยเจ็บเป็นภาวะตัณหามันจะเป็นถ้าเราได้เรามีเราเป็นอย่างนี้แล้วก็ดีแน่อะไรเงี้ยไม่เป็นอย่างนั้นแต่เป็นจิตแวบเป็นชั่วขณะนึงรู้สึกว่าก็เข้าทีดีเหมือนกันแหละประโมทยังเบิกบานอยู่รู้ว่านี่ถ้าเผื่อว่าอีกอย่างนึงตรงข้ามกันมันไม่ดีถ้าอย่างนี้ดีกว่าเป็นแต่เพียงของเทียบเทียมมีปัญญารู้ในลักษณะเทียบเทียมรู้กุศลอกุศลรู้สิ่งที่ดีกว่าเรียกว่ากุศลรู้ถ้าอีกอย่างนึงก็เป็นอกุศลอย่างนี้เป็นต้นแล้วดูหนังเอาหนังมาดูหนังอย่างนี้ยังดีรู้ในสาระของมันหนังอย่างนี้ยินดีด้วยถ้
ถ้าหนังอย่างโน้นมอมเมาใช้ไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็แยกแยะละเอียดรู้ในเหตุในผลรู้ในส่วนที่เป็นกุศลอกุศลเพียงพอด้วยกาลเทศะฐานะเราจำเป็นจะต้องดูไหมอย่างหนังที่คราวที่แล้วเนี่ยเราเอามาฉายเนี่ยมันมีหนังเกี่ยวกับการสร้างก่อเกี่ยวกับการทำเกษตรทำอะไรต่ออะไรหลายอย่างเหมือนกันแต่เราไม่ได้ฉายแต่ถ้าฉายออกแล้วถ้าถือว่าเราดูเราก็ยินดีด้วยเห็นดีว่าเป็นสาระแต่เราเราก็ไม่ได้ชอบใจชื่นใจที่จะเอามาว่าเอามาติดมายึดเราจะได้ไปทำขึ้นจะได้ไปก่อขึ้นจะได้ไปสร้างขึ้นในอีแบบนี้แหละอย่างนี้แหละเราจะไม่มีอย่างนั้นแต่เรารู้เราเข้าใจจำได้เป็นมุมเหลี่ยมอย่างนี้เป็นเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้เขาจะดีถ้าจะพูดกับคนอื่นด้วยอีกถ้าผมว่าจำได้ก็จำได้แต่ถ้าผมว่าจำไม่ได้มันก็ไม่เสียหายอะไรกับเรานะไม่เสียหายอะไรหรอกเราก็เพียงรู้นี่เป็นต้นแต่ถ้าใครจำได้ด้วยรู้ด้วยถ้าไปบอกไปสอนเขาก็ได้ด้วยแต่ผมจำเป็นที่จะต้องบอกต้องสอนเขาบางทีบางอย่างกันแนะเขามันก็ยิ่งแสดงว่าเราดีเก่งเรามีความรู้รอบตัวมีสิ่งที่เข้าใจที่จะสามารถช่วยผู้อื่นก็ได้ในบางครั้งบางคราวถ้าจำเป็นแต่เราก็ไม่ได้ไปแย่งหน้าที่ใครถ้าเผื่อว่ามันจะเป็นเราก็บอกเขากล่าวสมควรในกาลเทศะพอบอกได้ก็บอกไปก็ไม่ใช่สิ่งเสียหายอะไรไม่ใช่สิ่งรังสรรค์เป็นสิ่งก่อสิ่งสร้างเป็นสิ่งเกิดที่ดีเป็นสุขติเป็นการเป็นไปที่ดีงามมันไม่ได้ของเสียหายอะไรเราไม่ได้เป็นไปด้วยเองแล้วเราก็ไม่ได้ไปทำแล้วเราไปมุ่นไปมั่วสุมหรือไปเมาไม้ไปติดยึดไปจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเอาจริงจังอะไรเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกฐานเกิดด้วยที่ตั้งของความเกิดที่เรียกว่าอุบวกฐานเนี่ยหรืออุดฐานเพราะอุบวกฐานแล้วก็ต่อมีเป็นมันไปทำสมาธิเอาต่อประตักเข้ามาใส่ตัวนี้เป็นอุดฐานนะหรืออุดฐานฐานเกิดด้วยที่ตั้งของความเกิดจึงหมายเอาความมีบทบาทมีการงานอยู่ของจิตแท้ๆเรียกในภาษาบาลีก็ว่าอุดฐานหรืออุดฐานนะผู้มีนิพพานแล้วจึงเป็นผู้รู้จักจิตจริงๆอยู่เหนือจิตของตนได้แท้ๆจะให้จิตตนทำหรือไม่ทำก็สามารถควบคุมมีอำนาจเหนือจิตของตนได้จริงๆจึงเรียกว่าวัฏวัตตีเรียกว่าวัฏวัตตีวงเล็บดังที่พระพุทธองค์ทรงยืนยันไว้ในเตวิสสูตรทีฆนิกายศีลขันธวรรคข้อ384ในประเด็นที่ว่ายังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้เรียกว่ายังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้จิตแบบนี้เป็นจิตของสัพอุปาทิเสสนิพพานต้องดูผู้มีนิพพานแล้วจึงเป็นผู้รู้จักจิตจริงๆอยู่เหนือจิตของตนแท้ๆอย่างที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าวัฏวัตตีคือเป็นผู้ที่ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้เมื่อเป็นผู้ที่บริสุทธิ์จริงเป็นผู้ไม่หลงสุขไม่หลงทุกข์แท้ๆก็เป็นผู้ที่มีประโยชน์อันเป็นยอดแห่งประโยชน์คือเป็นทิฏฐธรรมนิกถประโยชน์ดังป่ะดังน้อยเอาประโยชน์ที่เป็นสาระแท้ๆเหมาะแก่ปัจจุบันนั้นๆอย่างเข้าใจจริงๆที่เรียกว่าอุทธานะหรือต้องมีได้เป็นอุทธานะสัมปทาทีเดียวเนี่ยเป็นทิฏฐธรรมนิกถประโยชน์เพราะฉะนั้นผู้ที่มีอุทธานเนี่ยเป็นผู้ที่มีเพียรนี่เป็นผู้ที่มีความขยันเป็นผู้ที่มีประโยชน์เป็นผู้ที่มีบทบาทอยู่ทีเดียวคือมีอุทธานในนั้นเป็นบทเป็นพฤติแท้อยู่เสมอๆณบัดนั้นกันทีเดียวซึ่งโดยสภาวะมันก็คือมีการเกิดให้แก่โลกแต่ผู้อื่นจะถ่ายเดียวโดยไม่มีตายหรือไม่มีการทำลาย
ไม่มีการสูญเสียเข้าไปปะปนมันมีแต่ให้มันมีแต่เกิดประโยชน์เป็นผลผลิตเป็นผู้ที่สร้างให้เกิดเป็นผู้ที่ไม่ทำลายไม่สูญเสียนี่เรียกว่าอุทธานะสัมปทาผู้ถึงพร้อมเป็นอุทธานะเป็นผู้มีเพียรเราแปลเป็นภาษาไทยนี่มันก็จะไม่หมดคำว่าอุทธานะของภาษาบาลีเขามันแปลว่ามันมีความเกิดที่เป็นฐานตั้งอยู่มันมีฐานอันนี้อยู่มันไม่สูญไปมันมีหลักอันนี้อยู่ให้เห็นมันมีกรอบมีกรรมมันมีสิ่งที่ตั้งขึ้นอันนี้ให้เห็นอยู่บาลีของเขานี่มันลึกอุแปลว่าเกิดฐานะแปลว่าตั้งลงอย่างลงมันมีความตั้งลงอย่างลงและตั้งอยู่เป็นอยู่เรียกอุทธานะอันที่จริงมีการทำลายมันมีการที่จริงมีการทำลายซึ่งเป็นการทำลายสิ่งที่ไม่ถูกไม่ดีเพราะฉะนั้นในขณะที่เราสร้างสิ่งดีเนี่ยก็คือเราล้างสิ่งเลวหรือล้างสิ่งไม่ถูกไม่ดีนั่นแหละไปในตัวทำลายฝ่ายที่ขัดแย้งไปในตัวมันก็เป็นความเสริมการเกิดเป็นแนวร่วมของการเกิดอยู่แท้ๆสภาพอย่างนี้เรียกว่าสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนในแง่เสริมซึ่งต่างกับสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนในแง่ลดนี่อธิบายลึกเข้าไปอีกซ้อนเข้าไปอีกว่าในขณะใดผู้ใดขยันอยู่เนี่ยการขยันเนี่ยมันจะมีผลซ้อนลงไปอีกว่ามันกระทำสิ่งที่ฆ่าสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในตัวเช่นเราขี้เกียจพูดง่ายๆเรากำลังทำขยันพยายามขยันอยู่เนี่ยแม้เราจะขี้เกียจเนี่ยเราพยายามภาคเพียรขยันอยู่เนี่ยมันก็กำลังฆ่าทำลายถ้าเรามีอาการที่จิตที่เกียจเกิดอยู่เราฝืนทนทำการขยันลงไปพยายามฆ่าเพียรให้มีพฤติให้มีกรรมให้มีการงานอย่างนี้อันนี้มันก็ฆ่าความขี้เกียจลงไปในตัวเห็นไหมมันเป็นสภาพที่มีอยู่ในตัวเป็นอันเดียวกันเป็นอันเดียวกันนะเป็นฝ่ายทำลายสิ่งที่ขัดแย้งอยู่ในตัวสภาพเช่นนี้เรียกว่าสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนในแง่เสริมเรามาเพ่งทางได้มันก็เป็นแง่เสริมทีนี้ไปเพ่งทางที่ว่าเราฆ่าอุปกิเลสหรือฆ่ากิเลสหรือฆ่าความเกลียดคร้านพวกนู้นก็เป็นแง่ลดเป็นสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนในแง่ลดมีแต่สร้างเมื่อรวมความแล้วอันนี้จะมีแต่สร้างมีแต่ต่อมีแต่จันโลงมีแต่กระทำบทบาทอันดีก่อการงานอันงามอยู่ร่ำไปเรื่อยไปอยู่ตามปกติเช่นนั้นเองแม้เราจะมองเห็นเป็นสองเรื่องเพราะขณะนี้เรากำลังดับความขี้เกียจโดยการทำความขยันมันก็เสริมกันมันไม่ได้ทำลายกันเลยมันเป็นสิ่งดีมันเป็นของที่ดีที่ใครๆก็ไม่ปฏิเสธแน่ว่าดีเอาแล้วคำว่าอุทธานะจึงแปลเอาความกันง่ายๆว่าขยันหมั่นเพียรทำตนให้เป็นผู้สร้างที่จริงมันก็แปลว่าการเกิดตั้งลงนั่นแหละอุทธานะแปลว่าการเกิดแต่ทีนี้การเกิดที่ทำนั้นก็มันก็เป็นสิ่งเสริมไปในทางที่เรียกว่าดีงามจึงเรียกขยันหรือหมั่นเพียรผู้สร้างเป็นผู้สร้างทำตนนั้นเป็นผู้ก่อเสมอดังนั้นถ้าผู้สร้างผู้ขยันนั้นๆเป็นผู้ขยันในการก่อบาปอันนี้กลับฟังดีๆคำว่าสร้างคำว่าก่อนี่หรือว่าการขยันทำขยันหมายความว่าทำเรื่อยๆเป็นผู้ขยันในการก่อบาปก่อชั่วหรือขยันสร้างแต่สิ่งมอมเมาสิ่งไร้สาระสิ่งไม่ถูกไม่ตรงไม่ดีไม่งามโดยเฉพาะพระที่ขยันก่อขยันสร้างอันไม่ถูกทำไม่ถูกทำไม่ตรงวินัยหลงไหลอยู่แต่กับวัตถุธรรมแม้จะเป็นนักก่อนักสร้างนักขยันเท่าไหนมันก็ไม่ใช่ประโยชน์แน่มันไม่ใช่ประโยชน์แน่มันก็ทำลายตรงๆนั่นเองยิ่งขยันมากก็ยิ่งทำลายหนักพอดูดีๆนะมีพระก็ไม่ได้ทำถูกตรงถูกทำถูกวินัยอะไรของเขามันขัดแย้งกับศีลขัดแย้งกับวินัยขัดแย้งกับธรรมวินัยโดยทั้งไปเขาขยันนะจริงๆเขาขยันนะแต่เขาขยันก่อสร้างวัตถุโลกเนี่ยขยัน
ฟังในนี้ต้องมีคำว่าขยันนะเพราะถ้าเอาคำว่าอุทานะเนี่ยมาใช้ในการแปลความเพราะภาษาแปลภาษาไทยว่าอุทานะแปลว่าขยันนี่มันจริงไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสิ่งดีทีเดียวต้องประกอบไปด้วยปัจจัยด้วยเนี่ยอธิบายซ้อนลงไปให้ฟังนะเป็นสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนในทางเสริมในทางลดถ้าว่าขยันมันไม่ถูกหน้าที่ไม่ถูกฐานะไม่ถูกกาลไม่ถูกเวลาไม่ถูกกับงานไม่ถูกกับไอ้สิ่งที่ควรจะเป็นพระไปขยันสร้างก่อไอ้สิ่งที่มันไม่เข้าเรื่องไปขยันสร้างบ้านสร้างวังแข่งกับคฤหัสถ์อย่างเงี้ยยิ่งสร้างมากขยันมากเรายิ่งกลายเป็นคนทำลายความเป็นพระมากมีคำว่าขยันอยู่ในตัวนะอย่าว่าเนี่ยหมายความว่าขยันนี่ดีไปซะทีเดียวไม่ใช่นะเพราะขยันนี่มันจะต้องมีสภาวะหมุนรอบเชิงซ้อนอธิบายปัจจัยต่อไปอีกถ้าขยันในทางสร้างสิ่งที่เป็นในทางเสริมนั่นเรียกว่าดีถ้าขยันสร้างไปในสิ่งที่เรียกว่าลบอันนั้นเรียกว่าชั่วอย่างที่ยกตัวอย่างนี้ขณะนี้เป็นต้นขยันสร้างสิ่งที่ไม่ถูกทำไม่ตรงวินัยหลงไหลอยู่แต่กับวัตถุธรรมแม้จะเป็นนักก่อนักสร้างนักขยันเท่าไหนมันก็ไม่ใช่ประโยชน์แน่มันก็ทำลายตรงๆนั่นเองยิ่งขยันมากก็ยิ่งทำลายหนักเป็นพวกเขาไม่เรียกว่าอุทธานอันนี้เขาเรียกว่าวิฐานของภาษาบาลีนี่นะมันมีคู่ขึ้นมาแล้วตอนนี้คำว่าฐานะอย่างฐานะลงเนี่ยปุแปลว่าเกิดฐานะอันนี้วิฐานก็แปลว่าฐานะอันยิ่งเหมือนกันแต่ฐานะอันยิ่งอันนี้มันชักจะรู้ยากและมันมีข้อขัดแย้งอยู่ในตัวเรียกว่าเป็นพวกวิฐานนี่แหละเป็นคำสมาธิวิบวกฐานนี่แหละนี่มันแปลว่ายิ่งนี่แหละเมื่อพอสมาธิเข้าแล้วก็สะกดด้วยตัวตอประตักก็เป็นวิฐานหรือที่เราเอามาเรียกในภาษาไทยวิฐานวอสลีตอเต่าขอถึงสระอารอเรือนี่แหละวิฐานคือพวกที่ทำไม่เข้าร่องเข้ารอยพวกทำอะไรออกนอกลู่นอกทางทำในสิ่งที่ผิดฐานะผิดความจริงเป็นพวกนักธรรมเหมือนกันแต่เป็นนักทำลายฐานนักธรรมเหมือนกันแต่ทำลายฐานไม่ได้เสริมฐานไม่จะเพิ่มความเกิดให้แก่ฐานจึงหาแค่อุดฐานไม่อุดฐานนะจึงหาแค่อุดฐานนะไม่การก่อการสร้างหรือการทำความเกิดก็เป็นไปตามจริงมันเกิดจริงเหมือนกันมันมีตัวเกิดเหมือนกันแต่เกิดเป็นความเสื่อมเกิดความเสื่อมขึ้นมาในโลกเกิดสิ่งที่เสียหายเป็นไปตามจริงตามภูมิธรรมของผู้นั้นจริงเป็นงานการเป็นอาชีพตามจริงตรงจริงลงตัวบ่งฐานะบอกภูมิบอกความรู้จริงๆมันแสดงผลจริงเลยมันแสดงบอกความรู้บอกฐานะจริงๆของผู้ทำนั้นตามภูมิตามขั้นตามตอนของเขาผู้มีภูมิที่จะทำความเกิดได้แค่วัตถุหยาบๆเหมือนคฤหัสถ์แต่ละระดับเพราะฉะนั้นพระมีฐานะหรือมีฐานไม่ใช่นักก่อสร้างเหมือนคฤหัสถ์แต่ไปสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างวังสร้างเรือนแข่งกับคฤหัสถ์มันก็ผิดฐานจึงเรียกว่าพวกวิฐานเป็นพวกวิฐานอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่ามันติดระดับแล้วเขาก็ทำตามภูมิเขาเห็นว่าดีเขาทำเพราะว่าจิตของเขาก็มีภูมิเท่านั้นตอนนี้ก็ถูกแล้วเช่นเดียวกันกับคนที่สร้างไพ่ป๊อกขายนี่เดี๋ยวนี้ทำไม่ใช่ว่าไพ่ป๊อกเลยทำไอ้ลูกไอ้ตัวเลขตัวอะไรขายเด็กอะเด็กเล่นการพนันกันเดี๋ยวนี้ไปแล้วจับไปอันนี้เลยแต่ที่จะจับล้อมวงกันเลยนั่งบางทีจะเอาตังค์กันวันนั้นไปบ้านซิมลูกของซิมคือหลานของซิมนั่นเองหลานของซิมซึ่งเป็นลูกของซิมนั่งเอาไอ้พวกนี้มาเล่นกินตังกันแหมตีก็ไม่มีลูกสาวซิมตีลูกใหญ่เลยด่าใหญ่เลยมีอะไรแปลกๆมาให้โลกเหมือนกันมีอะไรใหม่มาให้โลกเหมือนกันเป็นอะไรแถมให้โลกเหมือนกันสร้างก็มาให้โลกสิบหายลงไปอีก
เอาไปขายเด็กๆก็ซื้อไปเป็นสำรับไปเล่นกันผสมอะไรแล้วแต่มันเล่นเหมือนแค่ป๊อกนี่แหละแต่ว่ากินนกตัวนี้กานก7 ตัวนก5 ตัวถ้าเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เนี่ยมันลอกเลียนไพ่แต่มันไม่ทำเป็นลูกไพ่มันไม่ทำเป็นโพดำโพแดงมันทำเป็นตัวนกตัวปลาอะไรเป็นเรื่องตามเรื่องเนี่ยพวกวิถารสร้างกันในสร้างสิ่งเลวเขามีความรู้เขาอย่างนี้เขาบอกว่าดีแล้วเขาดีอะไรที่โลกจะได้เป็นเงินแล้วก็แอบแฝงคิดไม่ซื่อหรอกคิดไม่ซื่อตรงนี้เสร็จแล้วก็ทำลายโลกเช่นเดียวกับคิดอ่านอะไรขึ้นมาคิดเกมต่างๆที่เป็นเกมไอ้ที่มันแย่ลงไปเป็นการพนันเป็นอะไรยิ่งชัดๆพวกสร้างขึ้นมาสร้างสล็อตแมชชีนขึ้นมาผมมีพวกผลานโลกก็เป็นเกมเป็นอะไรที่แปลกดีเป็นการอะไรขึ้นมาสร้างสล็อตแมชชีนขึ้นมาแล้วโยกพนันกันเล่นแล้วก็หาโอกาสกินกำไรในทางหนึ่งอย่างนี้คิดสร้างตรงนี้จะเป็นฐานะของเขาเหมือนกันแต่ฐานะของเขาเป็นคารวะควรจะสร้างสิ่งที่ดีตามฐานะคารวะคิดเครื่องอุตสาหกรรมอะไรเครื่องผ่อนแรงอะไรคิดอะไรคิดสิใช้เชิงกลจะคิดมีใช้เชิงกลเหมือนกันไปคิดแต่ว่าแม่ชีนมาให้เป็นเล่นต่างกินเงินกันในการพนันกันนี้เป็นต้นหรือคิดไอ้สิ่งที่เลวขึ้นมาเขาสร้างต่อสิ่งที่เลวติดฐานะถ้ายิ่งรับไปคิดอีกอย่างจะรอบแม่ชีนขึ้นมาแล้วเลยหมายมหาวิถารเลยยิ่งวิถารใหญ่เลยมันยิ่งผิดขั้นตอนใหญ่เลยไปสร้างเครื่องอบายมุกนี้เลยอย่างแต่นี่ถึงแม้ไม่สร้างเครื่องอบายมุกก็ไม่ใช่ฐานะของพระที่จะไปสร้างก่อในสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องคุณก่อคุณสร้างถ้าจำเป็นเป็นเพียงการบูรณะเรียกว่าบูรณะเรียกว่าอารักนาสัมปทาหรือว่าเป็นอารักนาประทานคือทำการรักษาดูแลบ้างพอสมควรมันเสื่อมเราก็พยายามทำให้มันพอใช้พอสอยที่เป็นสิ่งที่พอไปพอมามีผ้าผ่อนมันขาดก็ปักก็ชุนก็ไม่ใช่ของเสียหายอะไรมีของอะไรต้องดูแลมีปัดมีกวาดบ้านช่องเรือนชานมีน้ำมีท่าโยกขัดถูมีช่วงก็ล้างก็ปัดก็เป่ามีอะไรก็ทำอยู่ข้ออาศัยไม่เกินขอบเขตไม่มากไปไม่พยายามที่จะให้เฟ้อขึ้นจนเกินควรอย่างเงี้ยเราเป็นเห็นแล้วว่ามันพอปรับเปลี่ยนไปพอมีอะไรดึงขึ้นมาพอซึ่งถ้าจะได้เชื่อนิดหน่อยไม่ใช่ไหมเฟ้อมีเยื่อสั่งไปขึ้นมาเพื่อที่จะทำลดทางหนึ่งประหยัดขึ้นมีมัธยัสถ์เพราะว่าเราใช้เทปใช้อัดอะไรตรงนี้มันก็เป็นฐานเทปที่จะมีเครื่องไฟของเขาว่าเครื่องเทปมันกินฐานก็เดือน1 ล้านตังค์ปี1 ล้านตังค์เพราะงั้นแต่ผมว่าอันนี้ก็เลยเราก็จะไม่เปลืองถ่านมากกว่าจะลดค่าถ่านเราจะลดค่าถ่านแล้วเราก็จะได้สิ่งนี้ขึ้นมาเราจะไปลดค่าลดเวลาหรือลดอะไรขึ้นไปสะดวกขึ้นในการไม่ใช้ตะเกียงอะไรตรงนี้มันก็เป็นลดอันหนึ่งมันก็เพิ่มมาหนึ่งแล้วเราคุณบวกลบคุณหารแล้วดีกว่าบ้างและต้องไม่เกินขอบเขตถ้าเป็นไปได้ไม่เปลืองญาติโยมเขาไม่เปลืองลดความเปลืองของญาติโยมลงไปบ้างรวมแล้วทั้งค่าน้ำมันก๊าซทั้งค่าอะไรนี่เรามาเสียค่าเป็นจริงเสียค่าอะไรเนี่ยคิดอ่านดูแล้วเราจะได้ประโยชน์ทั้งค่าถ่านค่าน้ำมันก๊าซค่าแรงงานอะไรต่างๆค่าใส่โต๊ะค่าใส่ค่าปอค่าอะไรจะรวมสิริรวมแล้วก็ดูจะสะดวกกว่าถูกกว่าขึ้นมาและก็ไม่มากไม่น้อยอะไรเพียงพอนิดหน่อยจริงก็ไม่จะต้องการที่ขนาด2 แรงจริงน้อยกว่า2 แรง2 กิโลวัตต์ก็ได้แต่เขาแปลมาแล้วเราไม่ได้ไปรู้เขาก็บอกเขาซื้อบอกจำนวนที่มีไป6 ดวงประมาณ6 ดวงก็ซื้อกิโลกว่าก็ได้ทีนี้ไปบอกแล้วคุณพิชัยไปด้วยไปถึงเราจะซื้อขนาดนี้ไปเวลา6 ดวงขนาด6 ดวงมันในราวกิโลวัตต์เดียวก็พอนี่ถ้าจะครึ่งกิโลก็จะพอนะ6 ดวงแต่ครึ่งกิโลก็แย่หน่อยเหมือนกันแต่กิโลนึงเนี่ยพอดีใช้ได้สบายก็มันรู้แหละพอไปถามร้านเขาก็บอกโอ้อย่าซื้อเลยกิโลเดียว2 กิโลเป็นแน่นอนไอ้คนขายมันจะไปขายมากมันจะขายใหญ่มันก็ต้องได้ตัวเงินมันเยอะไปมันก็ซื้อมันก็นายต้องไม่ฟังเสียไม่เท่ากับประมาณนี้กิโลนึงเครื่องกิโลนึงมันก็ไม่เท่าไหร่พวกเครื่อง2 กิโลมันก็ประมาณ 4,000 บาทที่เขาสั่งไว้แล้วว่าเนี่ยจะซื้อในราวๆที่ 4,000 5,000เขาก็เลย
ไม่มีการลังเลเลยบอลนะบอกว่าเท่าไรละ2 กิโล 4,000 กว่าบาทไม่ลังเลดูเหมือนจะไม่ต่อเอาไปด้วยมั้งไม่ลังเลเขาก็ซื้อมาเลยเราก็เลยได้มานิดนึงมันก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงมันก็ดีอย่างนึงเสียอย่างนึงนะทีนี้เราก็อธิบายประกอบความจริงนี่สภาวะจริงจะให้เราเห็นเป็นเชิงแก้ตัวก็ไม่เชิงเป็นเชิงที่พิจารณาถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องก็ไม่ต้องถ้าเกิดว่ามันพอใช้ได้มันไม่ต้องไปดิ้นรนถึงขนาดนั้นแล้วมันไม่เปลืองมันไม่ถึงขนาดว่าจะต้องไปลำบากลำบนญาติโยมเขาเกินไปช่วยเขามันก็พอดีกันอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปเสียไปปรับอะไรมากมายไม่งั้นมันจะจบอย่างนี้ต้นเพราะสิ่งที่จะต้องต่อต้องสร้างหรือจะต้องเพิ่มหรือจะต้องมีอะไรขึ้นมานี่เราต้องเห็นได้ว่ามีเหตุปัจจัยเพียงพอแล้วนะมีส่วนที่จะเรียกว่ามันเป็นไปโดยงามเป็นไปโดยที่จะเพิ่มดีไม่จะเพิ่มเสียเนี่ยมาก่อวังก่อกุฏิใหญ่โตสร้างโบสถ์วิหารให้มันเฟ้อให้มันอะไรงามแยกเข้าไปด้วยปรุงไปด้วยรูปรสอะไรต่างๆนานานี่นะมันขัดเป็นพระธรรมวินัยหมดขัดหมดเป็นไปเพื่อความตกแต่งมากมายอะไรเป็นวิภูชนฐานเดี๋ยวนี้มีวิภูชนฐานามีต่อไปเป็นไปด้วยความเฟ้อมากขึ้นอันนี้คือนิฐานซึ่งอธิบายในมุมเดียวที่บอกว่าผิดแล้วนะมีผิดแง่ผิดมุมแล้วมันไม่ใช่ถูกทำแล้วนะมันเป็นการก่อสร้างที่เตลิดเพิดออกไปแล้วนะมันคนเขาก็ไม่เห็นด้วยแล้วนะนี่ยังไม่เข้าท่านะแม้แต่คฤหัสถ์ก็ไม่รับเพราะฉะนั้นคฤหัสถ์ที่เขามีปัญญาพาไปก่อไปสร้างเขาไม่เห็นด้วยหรอกอย่างนี้จึงเรียกว่าวิฐานเขาวิฐานเนี่ยไม่มีใครรับมันเป็นการที่เราว่าไอ้นี่มันดูวิฐานนี่มันดูมันไปมากไปแล้วนี่มันมากไปแล้วมันดูชัดเลยมันมากไปแล้วมันที่ลึกไปแล้วเนี่ยมันที่ลึกที่เลนหรือว่ามันเหลือเกินมันเหลือมันเกินไปแล้วอย่างนี้เราเรียกว่าวิฐานเพราะงั้นผู้ที่ได้มีขนาดนี้เป็นผู้ที่มีภูมิขนาดไหนเขาก็ทำในขนาดนั้นมีภูมิทำเกิดได้แค่วัตถุหยาบๆเหมือนคฤหัสถ์แต่ละระดับนี่อธิบายประกอบไปเพิ่มแต่แถมเข้าไปแยกแต่ในนี้ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นเพราะทำไม่ได้สูงกว่านั้นก็เป็นจริงท่านนั้นก็จะทำอยู่อย่างนั้นผู้มีภูมิที่จะทำความเกิดให้ละเอียดเป็นนามธรรมเพิ่มฐานเข้าสู่วุฒิฐานนะเข้าสู่วุฒิฐานทางเว้นจากความเป็นคฤหัสถ์อาชีพเลิกละจากเดรัจฉานอาชีพได้เท่าใดก็เป็นจริงเว้นได้จริงเลิกได้จริงแล้วผู้ที่เข้าสู่วุฒิฐานนะเลิกจากความเป็นคฤหัสถ์เป็นมากก็เข้าสู่วุฒิฐานนะผู้ไม่เลิกความเป็นคฤหัสถ์จนกระทั่งผู้ที่รู้ก็เห็นก็ชัดว่านี่มันวิฐานแล้วมันเลิกมันเกินไปแล้วมันไม่ใช่อุทธานะด้วยมันไม่ใช่ขยันพอเพียรพอประมาณเป็นสัมมาอาชีโวด้วยมันเกินอาชีโวมันเกินฐานะที่ยังความเป็นอยู่ของตนแล้วเกินพระไปแล้วมันก็เป็นวิฐานะมันเป็นคฤหัสถ์อาชีพมันไม่ใช่สัมมาอาชีพที่เป็นสมณะอาชีพแล้วมันเป็นคฤหัสถ์อาชีพอย่างนี้เรียกว่ามันเกินไปเขาไม่รับผู้ที่ถึงนิพพานถึงนิโรธแบบพุทธหรือผู้มีฌานแท้ๆแบบพุทธจึงไม่ใช่คนที่เกียจไม่ใช่คนไม่ทำงานเลยจริงๆอันนี้ก็สรุปตัวลงไปว่าเพราะนั้นผู้ที่ถึงฌานหรือถึงวิมุตติหรือว่าเป็นผู้ที่ถึงนิพพานของพระพุทธเจ้าแล้วนี่มีอุทธานะและอุทธานะนั้นไม่ใช่ขั้นวุฒิแต่ไม่ใช่ขั้นนิพพานด้วยไม่ใช่ขั้นนิพพานะด้วยอุทธานะอันนี้มีวุฒิฐานะมีพระและก็มีอุทธานะมีเพียรอยู่ในนั้นแต่ไม่เกินไปมีมัชฌิมามีการไตร่ตรองมีการประมาณมีการคิดค้นมีการตัดขอบเขตไม่พยายามให้มันเกินเพราะถ้ามันเกินมันเหลือไปสู่แนวโน้มที่เรียกว่าเกินเหลือมากไปมันก็เป็นนิพพาน
เพราะคนผู้ยังไม่ตายหน้านั้นแม้จะมีวิมุตติจิตออกป่านนี้แล้วจิตมันก็ยังมีงานยังมีบทบาทแห่งความเป็นไปยังทำหน้าที่ตามหน้าที่ของมันคือรู้เรียกว่าเวทนาจำทำความหมายเรียกว่าสัญญาคิดสั่งการเรียกว่าสังขารและรู้รับทราบสอดส่องแล้วปล่อยให้เป็นที่สุดตามภูมิของจิตนั้นเรียกว่าวิญญาณอยู่อย่างแท้จริงคนยังไม่ตายหน้านี้จะต้องทำงานด้วยนามขันธ์สี่นี้จริงๆมีเวทนาที่เรียกว่ารู้มีสัญญาที่เรียกว่าจำหรือทำความหมายเขากำหนดให้รู้ลักษณะให้รู้อาการให้รู้ขนาดให้รู้อะไรก็ตามแต่ทำความกำหนดและคิดสั่งการเรียกว่าสังขารมีการคิดค้นปรุงตรงแล้วก็มีการสั่งการอยู่ในตัวเรียกว่าสังขารแล้วมันสั่งอยู่ในตัวถ้ามันชอบมันก็จะสั่งทันทีเลยเป็นอัตโนมัติเรียกว่าสังขาริกะเรียกว่าสังขาริกะเลยสังขารนี่แหละถ้ามันชอบมันจะสั่งการในตัวเลยสังขาริกะที่เรามาแปลว่าเป็นเชื้อที่ดุลดันให้ทำให้เกิดให้อะไรนั่นแหละมันสั่งการมันดุลอยู่ในตัวเลยเรียกสังขาริกะก็ออกมาจากศัพท์คำว่าสังขารนั่นแหละคำว่าสังขารจึงเป็นการคิดอยู่ในตัวปรุงตนปรุงตนอยู่ในตัวสั่งการด้วยอยู่ในตัวมันมีหน้าที่มันมีงานของมันนะสุดท้ายก็เรียกว่ารู้ละเอียดรู้รับทราบสอดส่องและรู้ปล่อยให้เป็นไปตามเป็นที่สุดตามภูมิสิ่งนั้นด้วยเรียกว่าวิญญาณเพราะตัววิญญาณแท้ๆนี่จะเป็นยอดรู้เพราะฉะนั้นจะสั่งการหรือสังขารนี่จะคิดสั่งการโดยรู้มีวิชาคุมถ้ามีวิชาคุมมันก็จะสั่งการโดยเป็นทางดีเป็นอุทานะมันก็ทำงานมีเพียรอยู่ด้วยอุทานะมันก็สั่งการทำงานที่ดีมันไม่เสียหายเพราะมันมีประมาณมีการไตร่ตรองมีการพิจารณาอยู่พอดีพอควรพอเหมาะพอสมเป็นไปโดยไม่เลิกไม่เคิดไม่เกินขอบเขตก็เรียกว่าอยู่ในอุทานะเพราะฉะนั้นในสภาพดับของพุทธศาสนาที่เรียกว่าดับเนี่ยในสภาพของความดับหรือว่าดับของพุทธศาสนาหรือเรียกโดยภาษาว่านิโรธก็ตามนิพพานก็ดีนั่นน่ะจึงไม่ใช่ดับมืดดับบอดไม่รู้อะไรหรือหมายเอาการดับโดยไม่มีจิตทำงานเอาเลยทีเดียวไม่ใช่เป็นอสัญญีจึงไม่ใช่นิโรธของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือนิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงไม่ได้หมายเอาดับมืดดับบอดดับเลยโดยไม่มีความรู้หรือว่าหมายเอาการดับโดยไม่มีจิตทำงานเอาเลยทีเดียวอย่างที่เรียกว่าดับก็ไปเลยแล้วแข็งเป็นท่อนไม้ไม่ใช่เลยศาสนาพุทธไม่เป็นอย่างนั้นเลยนี่เราจะเห็นได้มันซ้อนแสงคนจะรู้ไม่ง่ายเลยเพราะงั้นการดับเขาจะดับจิตเลยศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาดับจิตไม่ใช่นี่ศาสนาดับกิเลสดับปัญหาหรือดับความที่มันฟุ้งเฟ้อเกินขอบเขตรู้ฐานะขณะนี้กำลังอธิบายสภาพเชิงซ้อนที่มันซ้อนละเอียดยิบเป็นทีนึงมันจะเห็นชัดยิ่งขึ้นวันนี้โรคก็ตามนิพพานก็ตามมีอุทานะมีนิพพานมีงานมีกรรมที่สุดจริงๆมีการงานด้วยแล้วก็มีการพักอยู่ในตัวด้วยรู้แล้วเราไม่เหน็ดเหนื่อยหนักหนาอะไรเราไม่อนาถร้อนใจไม่มีการโกรธไม่มีการเกลียดไม่มีการชังไม่มีการชอบแต่มีรู้มีญาณทัศนะมียถาภูตญาณมีความรู้สิ่งที่เป็นจริงตามความเป็นจริงอยู่อันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นอันนี้อันนี้มันร้อนมันหนาวมันหนักมันหนามันบางมันง่ายมันควรไม่ควรพิจารณารู้หมอทุกคนในตัวเกินแล้วก็รู้ว่าเกินก็ลดถ้าเกินแล้วพักลดถ้าพอดีอยู่ก็ทำดำเนินไปอย่างพอดีถ้าน้อยไปเพิ่มนะมีเพิ่มด้วยนะมีปรุงเพิ่มด้วยนะถ้าน้อยไปมีเพิ่มปรุงเพิ่มให้พอเหมาะพอควรให้เป็นไปโดยงามเป็นปฏิสรโนเป็นกรรมปฏิสรโนเป็นที่พึ่งของโลกเป็นที่พึ่งของตนอย่างพอดีพอควรควรกินข้าวก็กินควรทำงานอันนี้ก็ทำควรปรุงแต่งอันนี้ก็ปรุงแต่งควรเย็บผ้าเย็บผ่อนก็เย็บควรปักควรทิ้งก็ปักควรรับคนนี้เขาหน่อยอนุเคราะห์ทานก็บ้างก็ท
มีจิตที่รู้ความพอดีและมีแนวโน้มที่รู้ด้วยว่าเราจะดึงความน้อยไว้ให้แก่เขาเท่าใดเป็นไปด้วยความมักน้อยเป็นไปด้วยความเห็นน้อยเป็นไปด้วยความมัธยัสถ์เราไม่เฟ้อไม่พยายามที่จะเด่นเฟ้อเป็นเด่นในทางเฟ้อเทียบเทียงได้เทียบเทียงกับเพื่อนกับฝูงเทียบเทียงกับการเป็นไปอื่นๆแม้แต่เทียบเทียงกับฐานะของเขาเองจริงๆก็ไม่ถูกเฟ้ออะไรอยู่ในฐานะพอควรแต่ในดับนั้นยังมีเกิดพอพูดอย่างนี้แล้วเราก็พอเข้าใจได้ดับของศาสนาพุทธจึงไม่ใช่ดับมืดดับบอดดับแล้วไม่มีอะไรเลยแต่ในดับนั้นยังมีเกิดหรือมีสภาพดำเนินต่อไปอยู่จึงเรียกว่าอุทธานะขยายความว่าอุทธานะให้ฟังชัดๆดับในศาสนาพุทธจึงมีดับที่มีเกิดมีการดำเนินต่อไปมูลเหตุยังมีความเกิดหรือความเป็นไปอยู่ตามสภาพที่ตั้งอยู่จริงซึ่งเป็นยอดแห่งประโยชน์และความเกิดนั้นก็เป็นยอดแห่งประโยชน์ด้วยไม่ใช่ทำลายไม่ใช่สร้างสิ่งที่ทำลายโลกทำลายอะไรขึ้นมาหรือแม้ที่สุดเราอยู่ในฐานะที่นักศาสนาและทำลายศาสนาเองด้วยก็ไม่ใช่ไม่ทำลายวินัยไม่ทำลายศีลไม่ทำลายปฏิปทาอันที่เป็นฐานะของพระเพราะฉะนั้นคฤหัสถ์เขาอยู่ในฐานะคฤหัสถ์เขาสร้างสิ่งที่ไม่ทำลายความเป็นคฤหัสถ์ก็ฐานะของเขาจะสร้างบ้านก่อบ้านบ้างใหญ่โตมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกแต่พระจะไปสร้างบ้านแข่งคฤหัสถ์เขาผิดไปสร้างวังให้มันใหญ่กว่าบ้านเขามันดีดอกพระเจ้าท่านพยายามกำหนดลงมาแม้แต่70ก็พยายามท่านกำหนดเองว่าจะเป็นคือ12คู่พระสิทธิ์คด12คู่พระสิทธิ์คดนะเดี๋ยวนี้ไม่แล้วไม่เคยคำนึงถึงไม่จะไม่พูดไปกาเลยวัดไหนกับวัดไหนจะไม่เคยพูดเลยเรื่อง7คู่12คู่พระสิทธิ์คดเนี่ยเอาจริงๆนั่นนี่ไม่ใช่แกล้งว่าตอนนั้นเขาไม่เคยพูดกันแล้วเดี๋ยวนี้7คู่12คู่พระสิทธิ์คดมีที่ไหนพูดกันมั้งไม่พูดมันมีแต่ในตัวหนังสืออยู่ในตำราอ่านไปท่องไปเวลาคุณจะสอบกันเนี่ยท่องอ่านแต่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้จะมีไว้ทำไมอีกแล้วถ้าไม่ใช้ก็จะน่าจะทิ้งได้เพราะงั้นเราดึงขึ้นมาใช้เนี่ยมันยืนเอาอินทำอินวินัยเอาทำเอาวินัยของพระเจ้ามาเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้เราเดี๋ยวนี้คุณอยู่ไม่ได้คุณเองคุณตัวใหญ่เกินไปคุณอยู่17คือ7คูณ12คือพระสิทธิ์คดไปได้คุณมันตัวใหญ่มันอุจจาระยนามหาชยนาไม่ได้ถึงก้อนนี้คุณก็อยู่รอดไม่รอดมั่งมันอุจจาระยนามหาชยนาคุณก็อยู่ไม่ได้สิคุณมันตัวใหญ่ไปแล้วที่จริงตัวมันไม่ใหญ่แล้วตัวมันอยู่ได้แต่ใจมันมักใหญ่ใจมันใหญ่มันยังติดความใหญ่มันยังมีอุจจาระยนามหาชยนาโดยแท้จริงอย่างนี้ต้นเขาก็เลยอยู่ไม่ได้ที่รับที่รองเขาก็จะต้องที่รับที่รองอันใหญ่มันจะลำบากซึ่งเป็นยอดประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ก่อที่สร้างเขาสำหรับผู้ที่มีเกิดเนี่ยเป็นเกิดจากอุทธานะเป็นเกิดจากประโยชน์โดยทั้งตนเป็นซึ่งเป็นยอดแห่งประโยชน์ทั้งตนโดยตรงกล่าวคือตนแม้จะเกิดอยู่ตนเนี่ยทำความเกิดอยู่ตนก็มีวุฒิฐานะในส่วนตนจริงคนเองก็มีวุฒิฐานะมีพักไม่เดือดร้อนเลยไม่มีชอบไม่มีชังสบายทำงานได้โดยไม่ชอบโดยไม่ชังไม่อิจฉาละอาใจไม่รังเกียจรังงอนไม่ทุกข์ทรมานอะไรเป็นการทนอยู่ได้โดยไม่ยากทนอยู่ได้โดยไม่ลำบากจะมีทนอยู่บ้างก็เพราะว่ามันต้องใช้พลังงานเป็นการทนสภาวะทุกข์เป็นทุกข์สภาวะธรรมดาเป็นทุกข์ที่เกิดโดยสภาวะจริงทำงานก็แบกหนักหน่อยก็นักสิถ้าอันนี้อยู่ในครัวก็มันจะมีความร้อนมาจากไฟจากเตามากก็ทิ้งไปสิถ้าประหลาดอะไรถ้าแบกถ้าโยกของหนักถ้าเกิดว่าทุกจนแขนมันก็ออกกำลังงานมันก็มีพลังงานอะไรนี้แล้วรู้สภาวะจริงตามความเป็นจริงแต่มีจิตที่อันเป็นวุฒิฐานะแล้วเป็นจิตอันทับอันรู้อยู่ในทุกสิ่งเข้าใจในวัดเข้าใจในทุกสิ่งอันนั้นอยู่จริงอยู่แล้วไม่อนาถร้อนใจอะไรและทั้งเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นแท้คือเป็นประโยชน์สืบต่อแก่ผู้อื่นแท้แม้ทำอย่างนี้ก็เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนั่นแหละด้วยในตัวเท่าที่จะมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เป็นผลประโยชน์แก่ผู้อื่นอยู่ในตัวเสมอคือตัวพระอริยะเจ้าผู้นั้นเองจะไม่มีคำว่าสัมปรายภพท่านทำแต่สิ่งนี้ของท่านนี่ท่านไม่มี
จิตที่จะมีอนาคตก็ไม่มีแต่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นโดยจริงแต่จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ได้ท่านก็ไม่เดือดร้อนไม่หวังไม่ยึดติดถ้าเป็นไม่ได้แล้วเสียใจทุกข์ร้อนนี่แต่รู้เป็นอนาคตังสยานรู้ในความเป็นไปในอนาคตว่าเราทำสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับคนอื่นเพราะว่าเศรษฐกิจนี้ต้องการโลกขณะนี้ต้องการในสิ่งนี้เป็นความต้องการเป็นดีมานด์เป็นสิ่งที่จะต้องให้ควรให้มีอยู่มันขาดมันบกพร่องมันจะต้องทำให้เกิดขึ้นมาในโลกเราเป็นผู้ซัพพลายเราเป็นผู้ก่อเกิดให้เขาเพราะโลกนี้มันต้องการสิ่งนี้แต่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการโลกต้องการธรรมะมากเป็นดีมานด์โดยสัจจะแต่โลกไม่รู้ว่าโลกต้องการสัจจะโลกต้องการความละหน่ายคลายโลกต้องการลดความโลภลดความโกรธมันมีแต่เริ่มพยายามปลุกปั่นกันที่จะให้มีความโกรธความอาฆาตมากร้ายรุนแรงมีแต่พยายามที่จะเพิ่มโลภะความอยากได้ความอยากเอาอยากเป็นอยากมีมันมีมากเหลือเกินเพราะฉะนั้นโดยลักษณะของสัจธรรมแล้วมันจะต้องมีบาลานซ์มีความถ่วงดุลเพราะไอ้เฟอร์แล้วมันไม่ไหวแล้วมันทำให้โลกร้อนจะต้องเอาสิ่งที่ตรงข้ามเข้าไปให้เขาเพราะงั้นโลกมันมีดีมาในทางต้องการทำแต่เขาไม่รู้ของเขาไม่รู้จะสร้างขึ้นมายังไงนะไม่รู้พูดจริงๆเขารู้นะถามจริงๆเนี่ยเอาเรื่องนี้มันต้องการเนี่ยมันไม่ลดความโลภกันพูดจริงๆมันก็รู้ถ้ามันคนอินเดียจริงๆไม่ใช่คนที่ว่ามันโง่เง่าเป็นผู้ไม่รู้เรื่องคนพูดได้แม้แต่ในบ้านป่าบ้านดอยบ้านเขาบ้านนอกบ้านนาหรือในกรุงพูดกันเนี่ยเปิดออกพูดกันจริงๆมันรู้โลกนี้ถ้าบอกว่ามีคนที่โลภน้อยลงเนี่ยแล้วมีคนที่โกรธน้อยลงเนี่ยโลกนี้จะเจริญขึ้นไหมมันเป็นโลกนี้น่าจะมีอย่างนั้นเกิดใช่ไหมโลกน่าจะได้สิ่งนั้นใช่ไหมถามว่าวงกลมโลกน่าจะได้คนเนี่ยคนเกิดมาหรือว่าในคนก็ตามกลายเป็นคนที่ลดความโลภลดความโกรธลงมีลักษณะธรรมะอันนี้เกิดมีสภาวะธรรมอันนี้เกิดในจิตคนโลกควรจะได้อันนี้ใช่ไหมถามประเทศไทยก็ได้ถามประเทศยวนประเทศลาวประเทศเขมรประเทศอเมริกาประเทศไหนก็ได้ตรงกันไหมมันต้องการอันนี้เราเป็นดีมานด์พวกนี้จริงเป็นดีมานด์จริงมันรู้อยู่ว่าต้องการอันนี้แต่มันไม่รู้จะซัพพลายยังไงมันไม่รู้มันจะทำให้โลกยังไงมันทำไม่เป็นเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเราทำให้แต่เราให้ได้ก่อนแล้วเรารู้แล้วการปั้นลดโลภะเป็นอย่างนี้การทำสภาพให้ลดโทสะเป็นอย่างนี้เรารู้วิธีการเรียกว่ารู้มรรควิธีรู้มรรคปริยัติทำอย่างนี้ได้แล้วพอฝึกพอเพียรมาเรียนรู้ชัดเจนแล้วเราถึงก็เอาไปบอกคนว่าทำนี้สิแล้วเราเอาอุปกรณ์อื่นๆเป็นกุศโลบายหัดทำนี้เลิกอันนี้เสียแล้วใส่ปัญญาเข้าไปเห็นไม่ได้นายคลายก็ต้องเห็นลดอย่างนี้ความต้องการเขาจะน้อยลงความต้องการในสิ่งนั้นสิ่งนี้น้อยลงเขาก็ลดความโลภลงมีปัจจัยต่างๆตั้งแต่ขั้นหยาบๆไอ้นี่มันเลวไปเอาอยู่ไว้ทำไมยึดติดทำไมอบายมุขยึดติดทำไมหลงมันมากทำไมรูปลบติดเสียงก็ลดลงไปหลงรูปหลงพยัญชนะหลงแต่สิ่งประกอบพยัญชนะอนุพยัญชนะอยู่อย่างนั้นน่ะสิ่งที่พ่อพยายามบอกวิธีเขาให้เข้าใจด้วยปัญญาบ้างแล้วก็ให้เขามีวิธีฝึกจิตมันอุปทานมันเคยยึดเคยติดมันเคยชอบก็ให้หัดจากกันใช่ป่ะหัดไม่ต้องผสมกันไม่ต้องแตะต้องกันไม่ต้องคุกคีกันไม่ต้องเสพลดลงใช่ป่ะมันก็จะมีเกิดความมั่นใจเกิดความเชื่อขึ้นมาเกิดความเห็นว่ามันห่างกันก็ได้นี่หว่ามันพลาดกันก็ได้นี่มันไม่ต้องมีกันทุกบ่อยก็ได้นี่ก็ค่อยชั่วขึ้นจนที่สุดจะเห็นว่าไม่ต้องมีเลยไม่ต้องพลาดจากกันเลยไม่ต้องใช้สิ่งนี้ไม่ต้องมีสิ่งนี้ไม่ต้องเป็นสิ่งนี้ก็ได้นี่นะมันก็จะได้มีผลสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะพระอริยเจ้านี่สร้างอะไรก็สร้างจะไม่มีคำว่าสัมปรายภพหรือจะยึดหวังแม้ประโยชน์เป็นภายหน้าจะไม่ยึดหวังเป็นประโยชน์ของตนไม่เกี่ยวมันเป็นประโยชน์ของในโลกเขานั่นแหละถ้าจะเป็นผู้สร้างนะพระอริยนี่จะเป็นผู้สร้างไม่เผื่อประโยชน์ตนไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นประโยชน์แก่ตนสร้างอันนี้ไว้เพื่อแก่ตน
ให้เป็นประโยชน์แก่เราเองเพื่อของเราเองก็คือความโลภของตนพระอริยะขั้นนี้แล้วไม่ทราบเพราะฉะนั้นผู้ที่ละปล่อยได้แล้วจะไม่ทำเผื่อเอาไว้ว่าขณะนี้เราจะไปสร้างทำอันนี้แล้วนะเราไปหากระดาษมาว่างเราจะทำการทำไพ่ถ้าผู้ที่ยังติดไพ่อยู่ก็ต้องมีสต็อกอันนี้ไว้สำหรับที่จะทำอันนี้ได้เสร็จทำอันนี้ไว้สำหรับเผื่อตัวเองถ้าเรายังติดในเหล้ามีแอลกอฮอล์เอาไว้ชนิดที่แอลกอฮอล์ที่สั่งว่าเอามาทำเป็นอะไรเครื่องใช้ประกอบแต่ว่างๆถ้ามาโตมันใหม่มันจิตใจต้องการอันนี้มาเราก็จะได้เอาไปต้มน้ำเล็กสักหน่อยยังติดอยู่นี่มันยังมีแอลกอฮอล์มันยังเป็นติดมันโรคยังดื่มเสพติดในเรื่องแอลกอฮอล์พวกนี้มีอยู่คือไอ้เหล้านั่นแหละอย่างนี้เป็นต้นมันก็ทำทีจะเอาไว้ให้แก่ตัวมันจะมีเชิงเอาไว้ให้แก่ตัวเป็นเชิงเหลือๆซ่อนๆแฝงอยู่บ้างอย่างนี้พระอริยะท่านที่สูญสิ้นสิ่งนี้ด้วยปัจจัยอย่างนี้ไม่เลยไม่อยากได้อีกเกี่ยวกับนี้จะมาในรูปแฝงยังไงฉันก็ไม่เกี่ยวเหล้ายาอะไรที่ไม่ติดแล้วหรืออบายมุกอย่างนี้เอาเชิงนี้ไว้ฉันจะได้ดูได้เสพได้ชื่นใจในอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นด้วยปัจจัยอย่างนี้ประกอบกันแล้วจิตใจที่จะทำอย่างนี้เพื่อจะแฝงเอาไว้ให้มีสัมปรายภพเหลือแต่เป็นเพียงอารมณ์นิดน้อยอุ่นใจอยู่ก็ไม่มีเราไม่กินแล้วเหล้าแต่ยังมีไม่อุ่นใจได้กลิ่นก็ไม่เอาได้รสก็ไม่เอาแม้แต่อยู่ในอารมณ์อย่างว่าเมถุนก็สุดยอดแม้แต่ยังมีภาพยินรสเป็นเทวดาอยู่ในใจน้อยๆดีใจเรายังมีสิ่งนี้อยู่บ้างไม่เจอเราพิจิตรไม่แต่ต้องในทุกทีละก็ไม่มีแม้แต่จะเป็นรูปในจิตเรียกว่าเป็นรูปจิตหรืออรูปจิตก็ยังไม่เหลือไม่ใช่ว่ามีสิ่งนั้นแล้วก็ยังนึกอุ่นใจหรือดีใจไม่เหลือเศษอันนั้นแล้วจึงเรียกว่าไม่มีสัมปรายภพไม่มีภพหน้าไม่มีแม้แต่เป็นภพหน้าแค่ความคิดก็ไม่เหลือจะได้มีความสุขเพราะสิ่งนี้ในอนาคตเพื่อจะได้ลงทุนหรือสัมผัสกันอีกก็ไม่มีประโยชน์เป็นภายหน้าแก่ตัวเองเรียกว่าสัมปรายุตธรรมประโยชน์ประโยชน์เป็นภายหน้าแก่ตัวเองก็ไม่มีเลยจริงๆเป็นยอดแห่งบุคคลผู้ไม่มีความเห็นแก่ตัวชนิดบริสุทธิ์แท้เพราะฉะนั้นไม่เห็นแก่ตัวแล้วในเรื่องปัจจัยขั้นนี้ฟังให้ดีนะนี่พยายามใช้คำว่าปัจจัยประกอบด้วยเสมอเพราะว่าพระอริยะนี่เราพูดแค่พระอริยะเพราะฉะนั้นอริยะโสดาก็แค่ปัจจัยของโสดาอริยะสกิทาก็แค่ปัจจัยของสกิทาอริยะอนาถาก็แค่ปัจจัยของอนาถาอริยะอรหันต์หมดสัมปรายภพทุกอย่างนะหมดสัมปรายภพทุกอย่างไม่มีสัมปรายุตกะประโยชน์ไม่มีเลยเป็นยอดของบุคคลผู้ไม่มีความเห็นแก่ตัวชนิดบริสุทธิ์แท้วงเล็บไม่มีแม้การเสพสุขในงานนั้นๆเพราะฉะนั้นจะทำสิ่งนั้นเพื่อที่จะมีสัมปรายภพเอาไว้ไม่มีโดยการพูดถึงผู้ยังเสพสรรเสริญหรือยิ่งหวังยศเสวยลาภเพราะฉะนั้นจะเป็นไปเพื่อที่จะเป็นไปเพื่อสิ่งนั้นเองจริงเป็นลาภโดยตรงหรือเป็นธรรมเพื่อเป็นการได้รับสรรเสริญว่าเราเป็นผู้ทำงานสิ่งนี้อยู่คนทำเหล้าปรุงเหล้าได้เก่งเขาก็สรรเสริญกันในคฤหัสถ์ผู้ที่หลงเหล้าผู้ที่เห็นว่ามาทำเหล้าขึ้นมาทำไมสร้างเหล้าขึ้นมาทำไมเขาจะไม่สรรเสริญเขาจะว่ากล่าวนินทาดุด่าตำหนิติเตียนด้วยนี่ก็เป็นฐานะของคฤหัสถ์เขาเพราะฉะนั้นผู้ใดจะสร้างทำเหล้าปรุงเหล้าได้เพื่อที่จะรับสรรเสริญก็มีทำเหล้าขึ้นมาโดยตรงเป็นลาภเป็นสิ่งที่สมใจในสิ่งที่เขาก่อนั้นโดยตรงแต่บางคนไม่ทำหรอกตัวเองก็ไม่กินไม่ติดอะไรมากมายหรอกแต่ว่าทำปรุงแต่งจริงๆเพื่อเขาไปแลกลาภกันและตัวก็ได้มีชื่อว่าเป็นนักปรุงเหล้าชั้นยอดเพื่อได้รับการสรรเสริญมียศชั้นก็เป็นนักกระทำสิ่งนี้สร้างสิ่งนี้อย่างนี้เป็นต้น
นะมันเกี่ยวข้องนี่เป็นสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนนะฟังดีนะอธิบายลึกอธิบายเกี่ยวข้องกับผูกพันกันไปหลายอย่างมีปฏิจจสมุปบาทเพราะฉะนั้นผู้ใดที่เขายังมีติดอยู่เป็นเชิงว่าหวังลาภหวังยศหวังสรรเสริญอยู่เมื่อได้ลาภมาสมใจมันก็สุขบางคนไม่ได้ทำเพื่อลาภแต่ไม่ได้ทำเพื่อต้องการสิ่งนั้นโดยตรงแต่ทำเพื่อสรรเสริญเนี่ยเราปรุงให้เขาทำให้เขาเหมือนอย่างถ้าจะอธิบายจริงๆนะว่าอย่างคุณทำเนี่ยจะบอกแกไม่ติดหรอกจะกินอะไรก็กินได้แกไม่ติดหรอกนะจะกินอะไรก็กินได้ไม่ติดในรสไม่ติดในรูปหรอกแต่แกต้องการปรุงต้องการทำให้เขากินฟังดีนะเอาเราเชื่อเขาเราเชื่อกันนะเราแกไม่ติดจริงๆจะกินอะไรก็กินได้จริงเชื่อไม่เชื่อให้ได้ก็แล้วกันลองเชื่อว่าเอาจริงๆสมมติว่าเป็นความจริงว่าคุณจำจะไม่ติดรสรูปอะไรจะไม่ติดของแกที่ใจจะไม่ติดจริงๆจะกินอะไรให้จะกินจะกินได้ครับแต่แกชอบทำนี่แหละลักษณะทำเพื่อที่ยืดกระดิกกระดอยไปนี่ใครเลยอุ้ยน่าจริงๆสวยจริงแล้วหายใจโศกเหลือเกินสุขชนิดนี้หรือจะลืมเลยสุขจริงๆนี่แหละลักษณะเข้าใจไหมแบบเดียวกันน่ะเราไม่ต้องการลาภอันนี้โดยตรงเราต้องการทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อสมใจในสิ่งนี้ของเราแล้วแต่เราจะสมใจคนจะต้องมายกย่องยกทำให้สรรเสริญให้แม้คุณทำสิ่งนี้เก่งเหลือเกินคุณทำสิ่งนี้ดีเหลือเกินยอดเหลือเกินปรุงรสยอดปรุงกลิ่นยอดปรุงเสียงปรุงสัมผัสอะไรยอดเนี่ยมันยังหลงอย่างนี้มันซ้อนกันมันเสริมกันอยู่มันกินกันอยู่เพราะฉะนั้นต้องการความสุขสุขแม้ได้สรรเสริญแบบนี้ก็ยังมีสุขแม้ได้แบบยศชั้นบอกว่าเก่งเหลือเกินโอ้โหอย่างนี้ชั้นยอดเลยเนี่ยไปกุ๊กฝีมือหนึ่งแล้วไปกุ๊กฝีมือสองอะไรก็ตามแต่เนี่ยเรียกว่ายังเป็นผู้ที่ยังติดสุขในเชิงชั้นพวกนี้อยู่ซ้อนกันไปอีกทีนึงเพราะงั้นถ้าผมว่าเราด้วยปัจจัยว่าเราจะเป็นนักปรุงเหล้าเราไม่เสียแล้วเราเป็นนักปรุงสิ่งเสพติดปรุงบุหรี่หรือเราเป็นนักสร้างหนังที่เป็นหนังอันเป็นไปเพื่อทางโลกียะอย่างแท้จริงเลยมอมเมาเป็นไปอย่างนั้นไม่แล้วเราจะเป็นคนเก่งถึงแม้ว่าเราเองเราไม่ติดแล้วล่ะถึงยังไงสร้างหนังแล้วเราก็ไม่อร่อยอะไรแล้วล่ะแต่เรายังจะไปสร้างให้เขาชมเชยว่าเราสร้างหนังเก่งแล้วก็ไม่เอาใจคนด้วยคนชอบโปเอาโปผสมด้วยคนชอบข้าวปนามหิตเอาอามีใส่เข้าไปแถมให้เป็นรสชาติเต็มที่ด้วยแล้วก็ได้ชมเชยโอ้ฝีมือคนนี้นักสร้างมอมเมาโลกอยู่ก็ไม่แล้วอบายมุขตรงนี้ไม่แม้แต่เชิงอบายมุขอื่นๆนี่เป็นต้นยกตัวอย่างปัจจัยที่เป็นอบายมุขเพราะงั้นพระสกทาคามีก็ลดมาถึงกามหรือลาภยศพระอนาคามีก็เหลืออัตตาก็ไม่มีสัมปรายิกะหรือไม่มีประโยชน์หลงในประโยชน์หลงในสัมปรายภพข้างหน้าแม้สิ่งพวกนี้ตามขั้นตอนเพราะดีนั้นลึกตอนนั้นมันวนทีเดียวเป็นผู้มีแต่การกระทำสักแต่ว่าเป็นผู้ที่มีการกระทำสักแต่ว่ากระทำขึ้นเพื่อประโยชน์แห่งประโยชน์เองเพื่อประโยชน์แห่งประโยชน์เองเราไม่หวังเสียว่าเป็นความสุขเมื่อทำสิ่งนี้เป็นความสุขเมื่อเขามาสรรเสริญเป็นความสุขเมื่อเขามายกชั้นมาเก่งยอดเป็นความสุขแล้วเราจะได้เสพสิ่งนี้เองเป็นลาภโดยตรงไม่มีเลยแต่ทำขึ้นเพื่อประโยชน์ของประโยชน์เองหรือเพื่อผู้อื่นอย่างจริงที่สุดจึงไม่ได้เป็นแก่ตัวไม่ได้เห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นเราบอกว่าที่เรากินข้าวเพื่อผู้อื่นนะไม่มันหน้ามันได้ยอดใครที่อาตมานี่กินข้าวไม่ได้เพื่อตัวเองเลยอาตมากินข้าวเพื่อผู้อื่นคนไม่รู้ธรรมะก็บอกว่าเถอะฉันไม่เคยเป็นในโลกฉันจะกินข้าวทีไรฉันจะเพราะหิวเพราะว่าต้องให้ร่างกายมันอยู่หรือว่าจะต้องอะไรก็ตามแต่ต้องอร่อยต้องทุกอย่างเขาไม่เคยรู้เรื่องเลยว่ากินข้าวนี่มันโหจริงๆมันต้องทรมานจะตายกินข้าวต้องเคี้ยวก็จะเสร็จต้องกลืนก็จะเสร็จแต่ถ้าคุณเคี้ยวทีไรอร่อยจริงๆไม่อร่อยก็ปรุงใส่อันโน้นใส่อันนี้ของคุณทุกทีมึงก็เพื่อตัวเองอยู่ทุกทีที่แล้วคนธรรมดาเป็นอย่างนี้เท่านั้น
ไอ้นี่มันก็ถูกปากกระเติงว่าอะไรมันก็เพื่อตัวเองอยู่ทีเพราะฉะนั้นเขาจะไม่เคยกินอาหารไม่เพื่อตัวเองแม้แต่ว่าเป็นรสชาติที่สมใจแม้แต่ว่าเป็นรูปที่สมใจกลิ่นที่สมใจสัมผัสที่สมใจเขาไม่เคยละเว้นก็ไม่เคยมีเลยอารมณ์อย่างนั้นอารมณ์ที่ว่างจากสัมผัสสมใจไม่มีสัมผัสแล้วมันสมใจทุกทีมันไม่รู้แหมรสอร่อยดีกลิ่นอร่อยดีแหมเคี้ยวแล้วเนียนนุ่มปากดีกรอบปากดีอะไรต่างๆเขาไม่เคยว่างเว้นจากอาการนี้เขาจะมีรสชาตินี้เขาจึงเขียงคอเป็นเอ็นเลยแหมอวดดีอวดดีไม่มีเพื่อไม่เพื่อตัวเองกินไม่เพื่อตัวเองแล้วก็นึกไปถึงต่อว่าก็เพื่อให้ขันนี้เราอยู่ยังอยู่ไม่ให้มันตายเพราะเรารักชีวิตเราจึงต้องกินเพื่อให้ร่างกายนี้อยู่เข้ามาที่จะถึงนั้นด้วยก็จริงนั้นลึกซึ้งไปกว่าลาบเยอะเป็นเถินกว่าลึกซึ้งไปกว่ารูปก็สิ่งเพียงสัมผัสกินก็ไปเพื่อกลัวตายแล้วก็เลยต้องกินให้กันตายเรียกว่ากินเพื่อตัวเองให้ตั้งอยู่เพราะเมื่อคนใดที่รู้ว่าไม่เคยกลัวตายหรอกตายก็ตายไม่ตายก็ไม่ตายถ้ามันไม่ได้กินก็ไม่อยู่ไม่เดือดร้อนดิ้นรนอะไรจนขอบเขตด้วยอดก็บ้างก็ยังได้ไม่ได้อนาคตอะไรมันจะผอมมันจะผายอะไรก็ไม่ว่าอะไรเท่าไรถ้าคนที่ไม่มีสัมปรายุกตประโยชน์แม้กระทั่งว่ารู้รูปขันธ์นามขันธ์และรู้ความเหมาะความควรเรารู้จนกระทั่งปลดปล่อยว่าเราจะอยู่ให้ขันธ์นี้มันยังเพื่อปฏิบัติธรรมก็เป็นเหตุผลของมันที่สูงสุดสำหรับผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรมผู้ที่บรรลุอรหันต์แล้วตายก็ตายไม่ตายก็ไม่ตายไปไม่ได้กินอยู่ธรรมดาไม่ได้กินถ้าเผื่อว่าผมจะใช้วิธีที่ว่าไม่เป็นบาปกินนะอยู่เฉยถ้าผมมีงานถ้าผมทำงานอยู่อย่างทุกวันนี้คนก็ต้องเอาไว้กินอยู่ดีแหละเขาก็ต้องเลี้ยงผมไว้อยู่ดีแหละเพราะผมทำงานให้โลกได้กินคนรู้ถ้าเราจะใช้วิธีนั้นโดยไม่มีแบบอย่างมาก่อนเลยเราจะต้องให้เลี้ยงเขาเลี้ยงบอกว่าเดี๋ยวนี้บิณฑบาตไม่ไหวได้ลำบากลำบนเดือดร้อนเขาก็ต้องส่งให้กินอยู่ดีเขาก็จะเลี้ยงไว้ตามควรอยู่ดีจริงๆถ้าเรามีงานถ้าเรามีบุญว่าถ้าเรามีคุณประโยชน์มีค่าได้แต่ทีนี้เราไปบิณฑบาตก็หมายความว่าช่วยเขาหน่อยถ้าเราไม่ได้บิณฑบาตเราก็ไม่ได้แสดงธรรมนั่นหนึ่งสองเราอีกเยอะนะนี่คือจะเขียนเนี่ยไอ้เรื่องบิณฑบาตมันจะมีขยายอีกเยอะเราไปว่าคนที่เขาคอยเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็มีงานมากนะคนต้องมีเป็นคนพวกงานมากคฤหัสถ์เนี่ยเพราะเราว่างๆตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ถ้าแม้เราจะรอกินเขาเราข้าวก็ไม่หุงกลับก็ไปผัดอะไรเนี่ยก็เราก็ถือบาตรเดินไปหน่อยสิไปแสดงธรรมด้วยเผื่อจะได้โปรดเขาอย่างน้อยก็แสดงกายธรรมปฏิธรรมอะไรไม่ได้แสดงก็แสดงแต่กายธรรมก็ยังได้ถ้าเขาเห็นความเบิกบานแจ่มใสเห็นความสุขขุมลมงับอะไรบ้างเล็กหน่อยมันก็ยังได้แล้วที่ต่างว่าแล้วก็มีแล้วมันจะคล้ายซิกแนนกันในทีถือบาตรไปดีแล้วแหมผมจะได้ไม่ต้องหอบข้าวไปส่งท่านที่วัดแล้วก็เป็นแพรไปผ่านหลายบ้านบ้านนี้ก็ศรัทธาบ้านนี้ก็เลื่อมใสบ้านนี้ก็รู้บุญก็ไม่ต้องให้หลายบ้านเราถ้ามาส่งบอกว่าบ้านนี้มาส่งบ้านเดียวก็ต้องเอามาเยอะก็เป็นการทับถมคนเดียวลำบากเพราะฉะนั้นก็ไปอย่างนี้ก็เป็นการแชร์กันเอาบ้านแล้วก็ทีนิดหน่อยเอาบ้านนี้นิดสันนิดหน่อยไม่ไปทับถมใครไม่เบียดเบียนใครมากไม่เดือดร้อนการเดือดร้อนไม่เกิดก็ไปก็แบ่งเดินไปที่สบายเยอะแยะเลยเป็นบุญคุณว่าเป็นมุมเหลี่ยมที่มันดีเป็นมุมเหลี่ยมที่ไม่เบียดเบียนเป็นมุมเหลี่ยมที่ไม่กดขี่ข่มเหงไม่ขูดไม่รีดเป็นมุมเหลี่ยมที่เอื้อเฟื้อด้วยเรามีเวลาเรามีเราก็ไปให้น้อยไปให้เขาไม่ต้องใช้เวลามาเพราะคารวะนี่ก็เป็นคนมีงานมากมีกิจมากมีภาระมากแล้วก็ช่วยเขาหน่อยนี่เป็นการเอื้อเฟื้อแล้วเป็นการเกื้อกูลแล้วเนี่ยเรื่องของบิณฑบาตนี่ซับซ้อนเยอะอย่างนี้เป็นต้นเราจะต้องเป็นผู้ที่ช่วยเขาเสมอแล้วก็กระทำเพราะงั้นเราไปทำนี่ไม่อยากได้หรอกแล้วกระทำเพื่อประโยชน์ของประโยชน์เองและเป็นไปเพื่อเอื้อเฟื้อเป็นไปเพื่อเกื้อกูลเป็นไปเพื่อความช่วยเหลือเพื่อฝ่ายอย่างแท้จริงเป็นสาระประโยชน์อย่างแท้นะเป็นผู้ตายจึงเราจึงเรียกได้ชัดว่าเป็นผู้ตายสนิทสำหรับความมีตัวมีตนเองตายสนิทในความมีตัวมีตนเองเป็นผู้มีแต่ปัจจุบันที่เป็นสาระธรรมสาระประโยชน์แท้จึงเรียกว่าคิดทำ
นิกัตถประโยชน์จึงเรียกว่าทิฏฐธรรมนิกัตถประโยชน์เป็นประโยชน์ที่เป็นปัจจุบันนั่นทีเดียวและเป็นสาระธรรมเป็นธรรมะที่เป็นสาระแท้ๆเป็นทันทีทันใดเดี๋ยวนั้นเป็นที่ตั้งในคำว่าตัวตนฟังดีๆนะเป็นที่ตั้งในคำว่าตัวตนเป็นสิ่งที่ทรงตัวตนรูปร่างไว้ก็แต่เฉพาะปัจจุบันนั้นๆเป็นการทรงไว้ตั้งอยู่ตั้งตัวตนเหมือนกันนะฟังซ้อนให้ดีอีกพอทำสิ่งนี้ก็เกิดสิ่งนี้แต่เกิดสิ่งนี้ก็เกิดแต่ในเฉพาะปัจจุบันนั้นเท่านั้นเรียกว่าทิฏฐะบวกธรรมะทิฏฐะได้หมายความว่าตั้งขึ้นมาเป็นปัจจุบันนั้นทิฏฐะแปลว่าปัจจุบันนั้นทิฏฐะปัจจุบันนั้นเป็นธรรมะแปลว่าทรงไว้ทรงอยู่ทรงขึ้นปัจจุบันนั้นเท่านั้นทรงไว้จากปัจจุบันแล้วก็เลิกกันจึงเรียกว่าทิฏฐะธรรมทิฏฐะธรรมะแล้วก็ดับลงหรือตายลงอย่างเร็วสุดหรือตายลงอย่างเร็วสุดเพียงเท่านั้นจริงๆเป็นผู้ไม่มีชาติหน้าอย่างเกลี้ยงเกลาออกป่านนี้ฟังให้ดีชาติหน้าของเราเนี่ยเราเอาไปขนาดไหนชาติหน้าเอาถึงกายเกิดนู่นหรือจะต้องมีเชื้อไปแล้วก็ไปถึงโน่นแล้วก็ไปดันบันดาลแล้วก็ไปสืบต่อแล้วก็ไปพาให้กายเกิดอีกกายนึงหรือเนี่ยปรมัตถ์ของเราเอาถึงขนาดโน้นหรือเปล่าเลยปรมัตถ์ของเราเอาแต่เพียงว่าแม้แต่จิตของเราจะมีเศษกิเลสไปเหลือว่านี่เราจะไปมีหวังไว้เป็นข้างหน้าไว้เพื่อตัวเพื่อตนนั้นอีกนะอนาคตอีกนิดหน่อยเท่านั้นก็ไม่มีทำเป็นประโยชน์เพื่อประโยชน์เองของมันนี่เป็นงานการเราทำอะไรก็ตามแต่ประกอบขึ้นมาเราไปบิณฑบาตที่เป็นงานอันหนึ่งเป็นสัมมากัมมันโตเป็นสัมมาอาชีโวไปเดินโกรธสับไปทำเพื่ออะไรเพื่อตนในอนาคตหรือเปล่าจะได้ข้าวหรือไม่เกี่ยวเราไปแสดงธรรมไม่ได้ก็ถือบาตรเปล่ากับมาที่พักถ้าได้ก็กินก็ได้อยู่เพราะงั้นถ้าเรามีธรรมแสดงธรรมะได้คนเห็นคนเริ่มใส่ศรัทธาคนให้ก็กินก็หมายความว่าเขาว่าท่านต้องอยู่นะจะได้สอนโลกจะได้เป็นตัวอย่างอันดีงามแก่โลกเพราะฉะนั้นเมื่อเขาให้เรากินก็เป็นประโยชน์แก่ประโยชน์ที่เราจะเป็นตัวอย่างแก่โลกเมื่อเรากินเราก็ตั้งอยู่ตัวอย่างที่ดีตั้งอยู่ในโลกมันก็ดีก็ให้ตัวอย่างที่เลวคนดีก็ควรจะอยู่ในโลกให้เป็นสีแก่โลกคนเลวควรตายจากโลกต่างหากเพราะเรามีคุณธรรมเราเป็นคนดีเขาก็อยากให้เราอยู่เขาจึงเอาข้าวให้เรากินต้นเราไม่ได้เป็นมันเป็นของมันเองโดยขันนี้มันก็ยังอยู่โดยเองเราไม่ได้มีใจอยากจะได้ข้าวมากินอยากจะอยู่มันละเอียดถึงขนาดนั้นเป็นผู้ไม่มีชาติหน้าอย่างเกลี้ยงเกลาออกปานนี้ไม่มีว่าจิตจะมีภพหน้ามึงนี้แหละคือผู้มีอรหัตเป็นอัตตาบอกแล้วเมื่อกี้เป็นมีตัวตนแต่ตัวตนนี้เป็นไปในปัจจุบันนั้นเท่านั้นเป็นปัจจุบันนั้นเท่านั้นแล้วก็หยุดลงดับลงอยู่ในตัวเสร็จทันทีเป็นผู้ไม่มีชาติหน้าแต่ผู้นี้ก็มีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นตัวตนของตัวตนและก็ดับตัวตนไม่มีอะไรต่อเรียกว่าอรหัตเป็นอัตตาเรียกว่าตัวตนที่เรียกว่าสุดยอดแห่งผลในโลกแน่ๆเป็นผู้มีอรหัตเป็นอัตตาผู้รู้แจ้งดังนี้แหละเรียกชื่อว่าผู้รู้แจ้งความเกิดดับและต้องมีสภาวะความเกิดดับนี้ในตัวผู้รู้นั้นเองอย่างแท้จริงด้วยจึงจะเป็นผู้อยู่เหนือความเกิดดับจึงจะเป็นผู้อยู่เหนือความเกิดดับเป็นโลกุตระเป็นผู้อยู่เหนือโลกจริงๆตามนัยยะของศาสนาพุทธเป็นที่สุดมีความเกิดความดับอยู่ณอายุเดียวกันฟังอีกทีเป็นผู้มีความเกิดดับอยู่ณอายุเดียวกันคือณศูนย์มันซ่อนอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีแต่รู้ว่าเราทำอันนี้
และเป็นสิ่งดีเราได้พิจารณาแล้วได้ตัดสินแล้วว่าสิ่งนี้เป็นของดีเราทำเป็นของก่อเป็นการงานที่ดีก่อเกิดให้แก่โลกเขาแล้วเราก็ไม่ได้หวังอะไรอื่นเป็นตัวจะได้จะมีจะเป็นจะอะไรไม่เกี่ยวทั้งนั้นน่ะใครจะมาสรรเสริญเราก็ไม่อยากได้หรือเราทำงานเนี่ยมันไม่มีสุขโดยแท้จริงมันไม่มีสุขหรอกกำลังทำงานอย่างนี้มันจะสุขอะไรมันเมื่อยผมกำลังบรรยายธรรมะอย่างเงี้ยถ้าผมหลงว่าผมบรรยายธรรมะเพื่อที่คุณจะได้มาสรรเสริญแล้วผมเก่งถ้าคุณสรรเสริญเมื่อไหร่เราก็สุขทับใจนี่จะได้ใหญ่ได้โตเป็นพรหมเป็นปุโรหิตาพรหมอะไรก็ตามถ้าผมมีอยู่ผมก็จะต้องเป็นคนที่ยังมีเศษถ้าไม่มีก็ทำงานนี้ไปมันเมื่อยสุขหรือสุขก็คือมันร้อนขึ้นทุกทีอ่ะมันปรุงมากขึ้นบางทีร้อนหัวบางทีร้อนคอจนคอแหกเลยมันแบบนั้นไม่สุขแตกอะไรหรอกมันเป็นทุกข์ตรงนั้นเกิดขึ้นทุกข์ตรงนั้นตั้งอยู่ทุกข์ตรงนั้นดับไปแต่ทุกข์อันนี้เราทนได้โดยง่ายทนได้โดยไม่ยากทนได้โดยไม่ลำบากเราไม่ยึดถืออะไรเพราะรู้อยู่ว่าเราจะเป็นอุทธานะเป็นการที่ทำให้มันเกิดเถอะตั้งลงอย่างลงเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์อันนี้พวกคุณรับไปเท่าที่คุณรับไปได้แต่ละคนประโยชน์เพื่อคุณผู้อื่นและทำประโยชน์นี้ดีที่สุดเจตนาให้ดีที่สุดปั้นขึ้นมาให้ดีที่สุดไม่เทียบด้วยราคาไม่เทียบจะเอาราคาเป็นสันเสริญก็ไม่มีจะเอาราคาเป็นยกชั้นฐานะก็ไม่ต้องจะเอาราคาแลกโดยอะไรมาแลกเป็นวัตถุแลกเป็นเงินเป็นทองเป็นข้าวเป็นของเป็นอะไรก็ไม่เกี่ยวหรือโดยตรงของมันเองเพื่ออันนี้แหละและเราก็จะชื่นชมจะมีความสุขจากลาภอันนี้ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่มันละเอียดสุดละเอียดมันละเอียดสุดละเอียดทีเดียวและเป็นอายุเดียวกันคือเราทำความเกิดอันนี้แล้วเสร็จก็ตายลงเดี๋ยวนี้สร้างอันนี้เดี๋ยวนี้ก็หยุดหวังหยุดยึดทำแล้วหลุดออกไปจบเลยหลุดออกไปจบเลยมันจะพูดออกไปแล้วก็หวังต่อไปอยู่ก็พูดออกไปแล้วสิ่งนี้จะต้องได้อะไรตอบแทนมาไม่มีจึงเรียกว่าอยู่ณศูนย์เป็นผู้มีอายุมีความเกิดความดับอยู่ณอายุเดียวกันคือณศูนย์เป็นอาการเกิดทันทีตายทันทีจึงจะเรียกว่าเป็นพูดถึงสุญญตาแท้ๆหรือคือพูดถึงอมตะธรรมเป็นผู้ไม่เกิดไม่ตายโดยในประการดังนี้เป็นผู้ไม่เกิดไม่ตายโดยในประการอย่างนี้ไม่มีอายุแล้วอายุมันศูนย์น่ะมันเกิดแล้วมันก็ดับอยู่ในตัวมันไม่มีอายุมันนับไม่ได้อะมันไม่มีอายุมันนับไม่ได้มันเป็นประโยชน์มันเป็นอายะแต่มันไม่เกิดตามอายะมันไม่ใช่อายะบวกอุมันไม่ได้มีตัวเกิดไปเกิดกับอายะมันเป็นประโยชน์แต่ไม่ได้หลงรับประโยชน์ไม่ได้ไปติดตามประโยชน์ถึงเรียกว่าไม่มีอายุอายะบวกอุก็เป็นอายุที่มีตัวเกิดไม่มีอุอีกตัวนึงไม่มีแต่อายะเป็นประโยชน์ของฝ่ายประโยชน์เองเศษน้อยนึงแม้ตัณหาที่เราจะหลงไปชื่นชมกับมันก็ไม่หลงเศษน้อยที่เราจะเป็นกิเลสเพื่อไปหลงมันก็ไม่หลงอย่างนี้เป็นต้นละเอียดละออดังนั้นแค่เหนือโลกหยาบๆตื้นๆง่ายๆที่ยังไม่เป็นที่สุดมูลยังไม่ใช่ปรมัตถ์ผู้รู้แจ้งนั้นๆก็จะรู้ฐานทุกฐานได้จริงๆถ้าสิ่งหยาบๆมันก็รู้ฐานได้ทั้งฐานที่จบกิจหมดงานที่เรียกว่าวุฒฐานะและทั้งฐานที่ยังเป็นไปโดยปกติของกิจของการงานของพฤติการอันเรียกว่าอุทธานะหรือกรรมตามขนาดตามระดับเป็นชั้นเชิงหมุนรอบเชิงซ้อนอยู่จริงจึงจะเข้าใจสมณะสี่เหล่าเพราะมันจะต้องประกอบไปด้วยฐานะของแต่ละฐานะฐานะโสดาฐานะสกิทาฐานะอนาคาฐานะอรหันต์เข้าใจจริงๆเลยเข้าใจฐานะอันเป็นฐานะเข้าใจปัจจัยที่ประกอบด้วยเป็นฐานที่มีการงานมีพฤติการอยู่ขนาดนี้มีกรรมขนาดนี้มีการงานหนักขนาดนี้มีการงานที่ดีขนาดนี้ไม่ดีขนาดนี้มันจึงจะแบ่งสมณะเหล่าต้นเหล่ากลางเหล่าปลายเป็นขั้นเป็นตอนได้เพราะเข้าใจฐานะหรือเข้าใจฐานแท้ๆถูกตรงสภาพขององค์มรรคองค์แปด
ไม่ใช่องค์มรรคตรงสภาพขององค์แปดแห่งมรรคเข้าใจมรรคตั้งแต่ทิฏฐิเป็นเบื้องต้นอันเริ่มตั้งลงเรียกว่าปัฏฐานะคำว่าเริ่มตั้งลงเนี่ยภาษาไทยแปลว่าเริ่มตั้งลงแปลว่าภาษาบาลีว่าปัฏฐานสติปัฏฐานนี่จะไม่มีตัวสติตัวปัฏฐานนี่แปลว่าเริ่มตั้งลงเริ่มอย่างลงที่จิตของที่จิตจนกระทั่งปัญญามันเริ่มอย่างลงเป็นทิฏฐิเป็นปัจจุบันนี่แหละเสริมลงไปที่จิตจนกระทั่งจิตนั้นมันเสริมลงไปเรียกว่าได้ว่าปัญญาที่จิตจนกระทั่งเป็นปัญญาเริ่มฐานนี้มันค่อยๆมันเป็นจิตนี่แหละพอเป็นจิตมันรู้นี่แหละมันรู้จนกระทั่งรู้ชัดขึ้นมาถึงเรียกว่าปัญญาต้องให้ดีนะมันเติมแถมธรรมทิฏฐิหมายความว่าเริ่มธรรมะอย่างลงแล้วพออย่างลงมากเข้าสะสมเข้ามากพอจนรู้ชัดถึงเรียกว่าปัญญามันจะมีปัจฐานก่อนเริ่มอย่างลงแล้วก็เพิ่มเป็นเต็มรอบก็เป็นปัญญาหรือความเข้าใจนั้นตั้งลงมั่นแล้วอย่างลงพอแล้วเพียงพอแล้วตั้งลงมั่นแล้วเริ่มบัญชาให้จิตทำงานแล้วมันก็จะเริ่มบัญชาให้จิตทำงานอย่างแจ้งสว่างไอ้จิตที่ทำงานโดยไม่รู้แจ้งเราก็ไม่รู้ว่าจิตอะไรสั่งจิตอันนี้ไม่ใช่ผู้บรรลุจิตอันนี้ไม่ใช่ผู้บรรลุของธรรมะของพุทธจิตของพุทธนั้นรู้สั่งรู้จิตที่มันทำด้วยสิ่งนี้มันเป็นชามันสั่งและทำให้เรารู้มันมีปัญญารู้ว่ามันจะทำอย่างนี้มันคือมันรู้ก่อนทำน่ะที่เรียกว่าเริ่มมีสมาธิฟังให้ดีนะนี่เป็นอธิจิตเป็นจิตที่มีสมาธิก็จะรู้แท้ถูกต้องเป็นสัมมาสมาธิจริงๆฟังสมาธิของพระพุทธเจ้าแล้วเมื่อยเลยกว่าจะเป็นสัมมาสมาธิได้คิดดูสิสัมมาอริยมรรคของพระเจ้าตั้งแต่สัมมาทิฏฐิยันไปจนกระทั่งมีสัมมามีการงานมีสัมมาวาจาสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวนี่หมดนะจนกระทั่งแม้แต่การงานแม้แต่เลี้ยงชีพอยู่แล้วจนกระทั่งคลั่งพร้อมไปหมดด้วยสติวายามะพร้อมจึงถึงสัมมาสมาธิเนี่ยคุณว่าสมาธิมีตื่นนักหรือนะสมาธิตื่นนักหรือไม่ตื่นเลยเห็นไหมไม่ตื่นเลยสมาธิเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้เขาโม้กันจริงเลยสมาธิเป็นนั่งหลับตาประเดี๋ยวเป็นสมาธิแล้วสมาธินี่แปลว่าอธิจิตแปลว่าจิตอันมีญาณมีวิมุตติอันยอดเลยเป็นที่สุดเป็นองค์แปดองค์ที่สุดดังนั้นผู้รู้จักบทบาทแห่งการเป็นไปของการงานที่เรียกว่ากรรมการงานที่เรียกว่ากรรมผู้รู้จักบทบาทแห่งการเป็นไปของการงานตั้งแต่งานของจิตรู้ตั้งแต่งานของจิตที่เรียกว่ามโนกรรมไปจนงานทางคำพูดภาษาเรียกว่าวจีกรรมจนถึงงานที่ปรากฏออกมาหยาบใหญ่เป็นรูปร่างเรียกว่ากายกรรมผู้นั้นก็จะทำงานหรือประกอบการงานที่ดีก่อการเกิดที่ดีเสมอเพราะผู้นี้รู้ฐานเกิดเรียกว่าอุทธานะที่แท้จริงรู้ละเอียดถึงการเกิดที่มาจากจิตอันเป็นการงานของจิตแท้ๆคือมโนกรรมแท้ๆและจะเข้าใจชัดในมโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาชัดเจนถึงสภาพแท้ว่าชัดเจนถึงสภาพแท้ว่าจิตนั้นแหละเป็นตัวการงานตัวแรกจิตนั้นแหละเป็นตัวการงานตัวแรกเป็นตัวเกิดก่อนการงานอื่นๆทั้งหมดถ้าเรารู้แม้กระทั่งจิตมันเริ่มจะทำงานเริ่มจะดำริเริ่มจะทำอะไรขึ้นมาแล้วเราก็รู้อย่างนี้แล้วมันไม่เก่งยังไงนะมนุษย์มันเก่งยอดถึงขนาดนี้แต่ผู้ที่จะรู้ละเอียดขนาดนี้เนี่ย
ก็ไม่ใช่ว่าอรหันต์ธรรมดาหรอกนะอรหันต์ธรรมดาจับไม่ได้ไล่ไม่ทันถึงปานนี้หรอกอรหันต์ธรรมดามีวิมุตฐานะและก็มีเพียรพอสมควรแล้วก็พอรู้จับได้ว่าจิตมันสั่งพอประมาณรู้ว่ามาจากจิตก่อนรู้ตามหลังบ้างรู้ตามก่อนบ้างอันไหนหยาบๆก็พอรู้ได้อันไหนละเอียดนักก็ยังไม่รู้บางทีแสดงออกไปแล้วเป็นกายกรรมวิจีกรรมแล้วเดี๋ยวเพิ่งรู้ว่าอ๋อจิตตัวนี้มันสั่งแท้จิตตัวนี้มันเป็นดานแท้จิตตัวนี้มันเป็นธรรมแท้เป็นกายกรรมไปแล้วเป็นวิจีกรรมไปแล้วเดี๋ยวทับไปพอรู้ภาพก็หยุดก็ดับก็พักก็ลดถอยลงโดยจริงอรหันต์ธรรมดาอรหันต์ยังไม่มีปฏิสัมภิทาญาณยังไม่มีความช่ำชองยังไม่มีการหยุดยังไม่มีการวิเคราะห์ยังไม่มีการจับจิตได้จิตไปถึงขนาดเทียบถึงขนาดนั้นน่ะรู้ว่าจิตตรงนี้จะทำจิตตรงนี้จะทำยังไงจะสั่งยังไงจะให้ทำงานอะไรควบคุมได้ถึงปานนี้นี่นะอรหันต์ธรรมดาก็ไม่ถึงขนาดนี้หรอกแต่นี่อธิบายอย่างลึกซึ้งอย่างสูงอย่างชัดเพื่อให้เข้าใจชัดเป็นเจนเลยว่าบทบาทจักรกลของการเกิดของมนุษย์มันมีจิตตัวนี้แหละเกิดเป็นเบื้องต้นเป็นตัวต้นแห่งการงานจะได้เข้าใจจิตว่าเราจะรู้อย่างนั้นจริงๆแม้คุณรู้ด้วยเหตุผลในนี้คุณก็ไม่เห็นประหลาดอะไรแล้วคุณก็ไปพยายามจับจิตตัวเองจิตพยายามรู้แล้วคุณก็รู้ว่าจิตตัวนี้มันจะสั่งทำนู่นทำนี่อะไรก็ได้แล้วคุณก็รู้แต่หยาบๆมาก่อนคุณจะเห็นชัดคุณจะเข้าใจเลยถ้ามันไม่มีนี่มันก็ไม่มีอะไรมันไม่มีนี่มันมีอะไรมันอยู่ที่เราเองเราสั่งเราเห็นว่าควรเหมาะให้ควรมันไม่มีจิตอยากจิตไม่อยากมันทำงานมันไม่ได้ทำงานด้วยจิตอยากมันมีตัวอย่างมาสั่งแต่มีตัวรู้ว่ารู้เหมาะรู้ควรจึงเรียกว่าสัมมามันรู้เหมาะรู้ควรมันเห็นว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีควรทำควรทำเมื่อแล้วก็พักไม่เมื่อก็ทำต่อแล้วมันก็เจริญอย่างนี้มันรู้ต้นทางฝันคิดดูที่ว่ามันจะไม่ใช่คนเจริญยังไงศาสนาพุทธเนี่ยสอนกันแล้วก็ทำได้อย่างนั้นแล้วก็เป็นอย่างนั้นมันไม่เจริญยังไงมันเจริญยอดเยี่ยมจิตนั่นแหละเป็นจิตตัวการงานตัวแรกเป็นตัวเกิดก่อนการงานอื่นๆทั้งหมดแล้วค่อยเป็นคำพูดเป็นการงานออกมาทางกายเมื่อดับการเกิดที่จิตได้ก็เป็นที่สุดแห่งการสำเร็จทุกอย่างอย่างแท้จริงดังนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จิตตัวเป็นการงานตัวแรกเพราะฉะนั้นถ้าเราดับได้ที่จิตเป็นตัวที่สุดมันก็ไม่มีอะไรที่จะมีอีกกรรมก็แม้แต่กรรมก็ยังไม่มีเลยหมดสุดแม้แต่กรรมก็ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นกรรมนั้นเราจะปล่อยให้เกิดนี่เราอยู่เหนือจิตกรรมนั้นจะเป็นทุจริตได้ไหมไม่ได้หรอกเพราะตั้งแต่มโนกรรมเกิดเลยวจีกรรมและกายกรรมต้องออกมาเป็นกุศลเป็นของงามเป็นของดีถ้าผู้นั้นเข้าใจแท้เลยนะว่ากุศลคืออะไรแล้วก็มีสัพพุริสธรรมประมาณอย่างแท้จริงเลยอันนี้ควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี้ผู้นี้ไม่มีเจตนาร้ายอย่างแท้จริงด้วยไม่มีทางเลยที่จะเลวพระอริยบุคคลชั้นสูงจะต้องรู้แจ้งการเกิดอย่างละเอียดแท้อย่างนี้และหมายเอาการเกิดขั้นยอดสุดถึงมโนปุพังคมาธรรมาการดับก็หมายเอาความสามารถอันยิ่งยอดที่ไม่ให้มีจิตนั้นๆมีโลภเกิดไม่ให้มีโทสะเกิดหมายเอาอย่างนี้ไม่ใช่หมายเอาไม่ให้จิตเกิดเพราะฉะนั้นเวลาเราจะมีกรรมเรารู้แล้วว่ากรรมจะนี้จะให้มีการงานของจิตเพราะฉะนั้นอรหันต์ของจิตจึงไม่ได้หมายความว่าจิตเกิดอรหันต์หมายเอาจิตที่มันมีอาการของโลภะอาการของโทสะเกิดผสมที่จิตเพราะฉะนั้นจะให้สร้างอะไรจะให้ก่ออะไรก็สร้างก็ก่อก็ทำเพราะฉะนั้นว่ามีเจตนาดีโดยธรรมดาและพระอริยะหรือพระขั้นพระอรหันต์แล้วมีเจตนาบริสุทธิ์มีเจตนาดีจึงไม่มีอาบัติอะไรแล้วก็ทำโดยภูมิโดยปัญญาของพระอรหันต์นั้นสร้างก่อเกิดไปโดยจริงไม่เพื่อตัวเองไม่มีตัวเองเพื่อประโยชน์ที่แท้จริง
นะแค่นี้เป็นอรหันต์แล้วแต่ทีนี้พออรหันต์กันย่อไปก็จะรู้ถึงกระทั่งแม้กระทั่งจิตเกิดจิตดับนี่ไม่ใช่หมายความว่าโลภะเกิดโทสะเกิดหรือโลภะดับโทสะดับได้แม้แต่จิตอันนี้พออรหันต์ชั้นยอดพออรหันต์ชั้นใหญ่แม้แต่จิตมันไม่เกิดการงานอะไรก็ตามไม่มีการงานเลยจิตไม่มีพุทธิเลยจิตดับว่างก็รู้อาการของมันได้และก็พยายามทดสอบลองให้เบาที่สุดจนกระทั่งเราสัมผัสมาแล้วว่านี่แหละเราทำได้ว่าเบาที่สุดเป็นอสัญญีหรืออากินจันอากินโจไม่มีนิดน้อยหนึ่งก็ไม่มีจิตไม่มีตัวรับรู้ไม่มีอาการของจิตไม่มีงานของจิตแม้งานจะมาเป็นการอยู่ในภพรับรู้มีการรับรู้อยู่เหมือนกับรูปมันกับรูปเป็นเหมือนฝันนั่นแหละไม่มีแม้แต่เศษฝันเศษที่มาอะไรไม่มีเลยเหมือนกับหายไปเลยออกมาจากอาการอสัญญีนั้นออกมาจากอาการอากินจันหรืออากินโจอันนั้นแล้วเมื่อช่วงที่เรานั่งลงก็เหมือนที่เราขึ้นเราต่อช่วงนั้นไม่รู้เรื่องอะไรงดไม่รู้เลยแม้เราจะนั่งมาชั่วโมงนึง3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงก็เหมือนกับเราเพิ่งนั่งลงปั๊บแล้วเราก็ออกมาทุกข์ก็มีอันนี้ก็เป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริงเพราะฉะนั้นผู้จะไปรู้จิตตัวนี้จริงๆก็เป็นผู้ทำได้และเป็นผู้อ่านจิตออกและก็กระทำเป็นอย่างนั้นจึงจะเอามาแยกแยะอากินจันเป็นยังไงอสัญญีเป็นไงมันมีสภาพตรงกันหรือไม่ตรงกันภาษาแยกต่างกันนี่หมายความว่าเอาไปเรียกนะเอาอากินจันนี่ไปเรียกจิตแต่ที่ผมเคยอธิบายให้ฟังแล้วผมไม่ได้อธิบายอากินจัญญายตนะนี่เป็นการดับจิตนะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าพระอริยะและพระอรหันต์นี้ย่อมมีทั้งอากาสามีทั้งวิญญาณมีทั้งอากินจัญญาคำความหมายของมันบอกว่ามันไม่มีอากินจัญนิดนึงน้อยนึงก็ไม่มีแต่ไม่ได้หมายเอาว่าจิตไม่มีสำหรับพระอรหันต์หมายเอาว่าสิ่งที่เราต้องการไม่มีกามฉันทะพยาบาทแต่ที่เคยอธิบายไปบ้างหรือในหมวดฌานเนี่ยหรือโลภะโทสะไม่มีเราไม่ให้มีอันนั้นต่างหากนิดน้อยนึงไม่มีโลภะไม่มีน้อยนึงก็ไม่มีโทสะน้อยนึงก็ไม่มีโมหะไม่มีจิตรู้ตามความเป็นจริงมียถาภูตญาณรู้อยู่มันรับรู้อะไรมันสัมผัสอะไรก็รู้เป็นวิญญาณนังอนิจจังนังอนันตังสัพพโตปะพังเป็นวิญญาณที่รู้แจ้งเป็นธาตุรู้ที่รู้สะอาดสะอ้านโดยบริสุทธิ์รู้อยู่จิตอย่างนั้นคือจิตของพระอรหันต์เพราะฉะนั้นอากินจันที่อธิบายนั้นคือไม่ได้อธิบายว่าไม่มีจิตนะแต่ขณะนี้ผมกำลังอธิบายว่าจิตไม่มีจิตไม่รับรู้จิตหมายความว่าธาตุรู้วิญญาณหมายความว่าธาตุรู้แต่ขณะที่บัดนี้แม้แต่จิตมันไม่รับรู้อะไรเลยดับเป็นอสัญญีเป็นอากินจันตัวนี้อากินจันตัวนี้แปลว่าไม่มีอะไรนิดนั่นไม่มีเพราะฉะนั้นอะไรก็ไม่มีมันมีแต่เพียงสมมุติแท่งก้อนนี่ล่างนี้คนอื่นรู้ว่ามีแต่ตัวเองไม่มีโลกขณะนั้นตัวนั้นไม่มีโลกเลยพวกนั้นไม่มีโลกไหนเลยมีแต่ดับมืดอยู่แต่เราเรียกภาษามันว่าเป็นโลกอีกโลกนึงเป็นพรหมโลกที่เป็นอสัญญีโลกผู้อื่นเรียกแต่ตัวเราเองนั้นมีสภาวะแต่ตัวเราไม่รู้ว่าเรามีหมดความรู้ว่าตัวเองมีเมื่อหมดความรู้หมดธาตุรู้ของตัวเองก็เรียกว่าเราไม่มีจิตเราไม่มีธาตุรู้เราไม่มีวิญญาณเราไม่มีธาตุรู้ไม่รู้อะไรเลยไม่มีจิตไม่มีวิญญาณใครทำได้ขนาดไหนก็ของคนนั้นนั่นแหละหมดวิญญาณถ้าผู้ใดไม่มีเศษกิเลสไม่ติดกามฉันทะไม่ละแล้วจะเกิดมาเสกกามีจะเกิดมาเสกอบายมุขจะเกิดมาเสกความใหญ่ความโตจะต้องเป็นพระอริยะแม้จะมาเป็นพระโพธิสัตว์ก็ไม่ตั้งจิตต่อไม่มีเชื้อแม้ว่าจะเกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์อีกก็ไม่มีแบบนี้ไม่มีในจิตจริงๆเลยไม่ขอต่ออะไรอีกจริงๆจิตไม่เอาและล้างจิตด้วยไม่ติดจริงๆด้วยกามเฉยกามไม่ติดนะโลกอัตแต่โลกอบายโลกกามโลกกระทำ8
ไม่ยินดียินร้ายจริงๆด้วยอยู่ในอนุสัยมีเมื่อไหร่จะต้องสัมผัสก็วางเฉยได้ทุกตอนทุกอันพอมันสลายมันแตกธาตุขันธ์ขาดรอนเลยใยสุดท้ายที่มันขาดกันเลยไม่มีตัวธาตุรู้แล้วก็หยุดพลังงานดับนิสนิทจุดต่อเลยนี่จะเสื่อมสลายเนื้อกายเน่าเปื่อยลงจิตตัวนั้นได้เกิดเห็นไหมให้จิตตัวนั้นได้เกิดไหมตัวนั้นได้เกิดไม่เกิดมันได้เกิดแหมตอบซะงงเลยมันไม่มีจิตจะเกิดเห็นไหมเห็นอันนี้ไหมไม่มีจิตจะเกิดหรอกแล้วรู้นะรู้ว่าเราทำดับลงไปเลยดับทั้งรู้ทั้งดับเพราะฉะนั้นอาการดับอย่างนี้เรียกว่าอาการดับของสิ่งที่เรียกว่าสุญญตาไม่ใช่อาการดับของพุทธะฟังให้ดีนะนี่มุมกลับอันนี้ไม่ได้เขียนไว้อันนี้สอนไม่ใช่อาการดับของพุทธะพุทธะไม่ดับอย่างนี้พุทธะไม่ตายพุทธะตายลืมตาตายรู้เพราะพุทธะมีในโลกดับไม่ได้พุทธะไม่ได้อยู่ในโลกไหนเลยในโลกนี้พุทธะอยู่ในมนุษย์ฟังให้ดีนะพุทธะจะต้องเป็นผู้ตื่นเป็นผู้รู้พุทธะจึงดับอยู่ในที่ตื่นเพราะอธิบายอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบปุคลาธิฐานจึงอธิบายว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานด้วยการตื่นพระพุทธเจ้าไม่ได้อธิพานออกจากฌานสี่แล้วท่านก็รู้ด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็ออกมาจากฌานตอนนี้นะออกมาจากฌานแล้วก็ตายนี่เป็นพุทธวิสัยเป็นพุทธวิสัยเราจะคิดเลยประเดี๋ยววัชรเทพวัชรปานีเทพจะถือกระบองเรียนเจ็ดแฉกมันไกลเกินไปเพราะฉะนั้นพระอรหันต์ธรรมดาจึงดับในขณะที่ตายอนุปาทิเสสนิพพานธาตุส่วนใหญ่ก็ตายดับจิตลงไปรู้ว่าจิตนี้แล้วก็ทำจิตโดยไม่ย่านต่อความตายอย่างไรก็ดับสนิทเกลี้ยงไปจบไปเลยนี่เรียกว่ารูปขันธ์นะรูปขันธ์แต่พระอรหันต์ทุกองค์นั้นเป็นพุทธะโดยอนุพุทธะดับตื่นดับรู้ดับเป็นดับเกิดไม่ใช่ดับตายไม่ใช่ดับอสัญญีไม่ใช่ดับไม่รู้เรื่องจึงเรียกว่าอนุพุทธะเป็นพุทธะเป็นผู้ตื่นจริงๆตื่นแต่หลับแต่อย่าแค่คำว่าหลับเลยหลับตื่นคือเกิดแต่ดับหรือเกิดแต่ตายนี่ตายในแต่เกิดตื่นอยู่เพราะพุทธะตัวไหนก็ตามแต่พุทธะจึงไม่ได้หมายความว่าตายพุทธะจึงไม่ได้หมายความว่าดับเคยเห็นไหมที่ไหนพุทธะแปลว่าดับเคยเห็นไหมไม่มีพุทธะไม่เคยมีคำว่าดับพุทธะไม่ได้แปลว่าดับไม่ได้หมายความว่ามืดไม่หมายความว่ามืดไม่หมายความว่าหมดพุทธะไม่ได้หมายความว่าหมดด้วยไม่ได้หมายความว่าหมดอยู่ที่อรหันต์เพราะฉะนั้นศาสนามหายานจึงหลงพวกนี้ผิดแล้วเขาก็เหลือเชื้อโพธิสัตว์กันหมดจนกระทั่งบ้ากลับตีกลับจนกระทั่งเป็นปุถุชนโพธิสัตว์เลยไม่ล้างอนุสัยไม่ล้างอาสวะไม่ล้างโลกไหนก็ไม่โลกอบายโลกกามคุณโลกก็ทำแปดอะไรไม่ล้างกันเลยก็เลยมีแต่จะก่อแล้วตีกลับเลยกลายเป็นมีแต่อุทานะเอาทำเลยกลายเป็นโพธิสัตว์ของทางมหายานเป็นนักก่อสร้างเป็นนักทำอะไรตัวนั้นเป็นโพธิสัตว์หมดจนไม่รู้ความเฟ้อไม่รู้ความควรไม่รู้ความเหมาะไม่รู้ว่าไอ้นี่เป็นดีมานซัพพลายอะไรมันไม่ยอดมนุษย์นี่ยอดมนุษย์มันต้องมีรู้ดีมานซัพพลายรู้เศรษฐศาสตร์รู้รัฐศาสตร์รู้จริงๆมันยอดคนจริงที่ผมพูดนี่คุณเข้าใจได้นะว่าผมพูดนี่ผมอธิบายในเชิงเศรษฐศาสตร์อธิบายในเชิงรัฐศาสตร์อธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์เชิงอะไรก็ได้ผมไม่ได้เอาของใครมาพูดหรอกที่ผมเอาของใครมาพูดผมก็รู้ผมเป็นผู้รู้แล้วผมก็อธิบายถูกเรื่องสุรามีหลักเกณฑ์อะไรอย่างนี้มันก็ยืนยันแล้วว่าพุทธมันจะต้องเป็นอย่างนี้แล้วมันรู้อย่างนี้แหละถ้าผมรู้อย่างไรพวกคุณก็จะต้องรู้ได้อย่างนั้นเหมือนกันพวกคุณก็คนแล้วเดินสายเดียวกันที่ผมพาไปผมปฏิบัติอย่างไรผมบอกกับคุณอย่างนั้นหมดตัว
ผมปฏิบัติมาอย่างไรที่เห็นว่าถูกทางอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วผมบอกพวกคุณหมดตัวนั่นแหละกำมือแบธรรมะกำมือแบเหมือนพระพุทธเจ้าผมไม่ได้หวงไม่ได้ตนีทำเลยเฮ้ยพวกคุณจะทำแล้วทำให้มันได้เท่านั้นเองเหมือนคนเอาแผนที่คุณก็ให้หมดทั้งยวงเลยนี่เดินจากนี่ไปถึงนี่เดินจากนี่ไปถึงนี่คุณเดินได้ถึงไหมเท่านั้นเองคุณเดินได้ถึงก็ถึงเหมือนกันที่ผมเดินผมไปยังไงผมก็บอกอย่างนั้นถึงจุดไหนผมก็บอกจุดนั้นให้คุณรู้เนี่ยผมไปถึงจุดนี้ผมเป็นมันมีอันนี้เนี่ยแต่คุณจะถึงจุดที่ผมถึงหรือเปล่าคุณก็เดินเอาเดินเข้าไปเดินเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปเหมือนกันเพราะว่าคนเหมือนกันกับคุณกินข้าวหม้อเดียวกันกินอาหารพอๆกันทั้งนั้นน่ะไม่ได้มีอะไรพิลึกพิลือไม่ได้ปรุงอะไรด้วยของพิเศษอะไรมากกว่าคุณเลยเปล่าเท่ากันอีกกี่ปีไปด้วยกันเนี่ยเพราะงั้นคุณสามารถที่จะรับเอาได้รู้ได้รู้มากรู้วิธีหรือว่ารู้จุดที่จะไปจะมาอย่างไรผมเป็นยังไงได้ยังไงคุณได้อย่างนี้ทำเอาไปแล้วกันทำให้มันถึงและขณะนี้คุณรู้อยู่ผมบอกทางคุณก็เห็นชัดอยู่ว่านี่ถูกแล้วทำอย่างนี้แหละแต่มันยังไม่ได้คุณก็รู้อยู่คุณก็ทำเข้าไปอันใดที่เมื่อก่อนนี้คุณยังไม่ได้เลยแต่คุณมาอยู่กับผมไป2 ปี 3 ปีแล้วคุณได้บ้างแล้วคุณก็พิสูจน์ของคุณเพราะสิ่งที่จริงมันอยู่ที่คุณไม่ใช่ผมคุณไม่ได้เชื่อผมคุณเชื่อการพิสูจน์ของคุณศาสนาผมมันพิสูจน์อย่างนี้คุณเชื่อการพิสูจน์ของคุณคุณได้จริงหรือเปล่าผมที่บอกว่าคุณอย่าหลอกตัวเองคุณอย่าหลอกตัวเองคุณไม่ได้เชื่อผมนะคุณเชื่อตัวคุณเองคุณได้สิ่งที่ผมบอกว่าอย่างนี้เรามันมีอาการอย่างนี้มีอารมณ์อย่างนี้มีนิมิตอย่างนี้มีรูปร่างอย่างนี้มีการตัดปล่อยอย่างนี้มีการมายึดถืออย่างนี้มีการว่างเบาพ้นภาระอย่างนี้คุณมีความรู้สึกหรือมีธาตุรู้ที่รู้อย่างนั้นจริงหรือเปล่ามีความรู้มีธาตุรู้มีจิตที่คุณจะสามารถวิเคราะห์พิจารณาแยกแยะออกมันเป็นจริงแท้มันมีอย่างนี้ประกอบนี้อาการนี้มันรู้อย่างนี้มันพ้นอย่างนี้มันสบายอย่างนี้มันเบาอย่างนี้มันไม่เหนื่อยหนักหนากันแล้วมันพ้นภาระกันแล้วหรือว่าจะทำอย่างนี้มันก็มีอาการอย่างนี้จะมีนี้การที่ผมพยายามอธิบายพูดทำพูดแฝงพูดมากพูดมาอย่างนี้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นคุณก็เชื่อตัวคุณเองคุณไม่ได้เชื่อผมบอกสิ่งที่ผมรู้สิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมเข้าใจสิ่งที่ผมได้รับเอามาบอกคุณตามอย่างนั้นอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาอธิบายของเขาว่าอย่างนั้นก็คุณก็ลองไปถ้าไม่เชื่อผมก็ไปเชื่อคนอื่นคุณก็ไปลองตามของคนอื่นได้อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วคุณก็ว่าอย่างนั้นดีคุณก็เอาอย่างนั้นแต่คุณเห็นว่าอย่างที่ผมเป็นนี่อย่างผมที่ได้อย่างผมที่อธิบายให้คุณฟังนี่ว่าดีคุณก็เอาอย่างนี้แล้วก็รู้ค่าโดยควรก็หมายว่าค่านี้จะเป็นยังไงขนาดไหนผมบอกว่าแนวสูงกว่ามันเป็นไปสูงกว่านี้มีอีกสูงกว่านี้มีอีกสูงอย่างนี้ถึงขั้นนี้แล้วเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไปผมก็บอกละเอียดออกนี่ถึงภาพฐานนี่แล้วจะเห็นได้ว่ามันโอ้โหมันซับซ้อนมันลึกมันละเอียดมันกี่เชิงคุณเห็นว่ากี่เชิงมันซับซ้อนมากชั้นมากเชิงจริงๆละเอียดละออเหลือกำลังมากแล้วมันจะเข้าไปรู้อย่างนี้ผมเขียนมาเนี่ยผมเขียนมาจากอะไรผมเขียนมาจากผมรู้ผมไปลอกตำราที่ไหนมามีแต่เอามาอ้างอิงจากหลักฐานที่ท่านอธิบายไม่ละเอียดด้วยพระไตรปิฎกเนี่ยผมว่าอธิบายนี่แยกออกไปอย่างนั้นไม่รู้จะอะไรดีแยกเป็นภาษาที่เราใช้ภาษาไทยเราก็แยกเป็นภาษาไทยแต่พระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าใครเรียนภาษาไหนก็เรียนภาษานั้นและอธิบายธรรมะโดยภาษานั้นถ้าไม่ได้บอกว่าให้เรียนภาษาบาลีให้ยึดภาษาบาลีเปล่าเลยนะวันนั้นสูตรไหนไม่รู้เอาออกมาดูจำไม่ได้แล้วสูตรนั้นมันยืนยันมันถึงจะละเอียดเราจะเข้าใจภาษาอื่นมันจะละเอียดอะไรเราต้องเข้าใจภาษาเราที่รู้เป็นภาษาพ่อภาษาแม่ภาษาปู่ย่าตาทวดของเรานี่แหละมันซึ้งที่สุดแล้วเราก็แยกแยะอันนี้เห็นละเอียดละออจะซึ้งที่สุดได้ด้วยอันนี้พระอริยะที่อธิบายเมื่อกี้นี่พระอริยะหรือพระอรหันต์จริงๆมันต่อไปแล้วอ้อไปต่อพระอริยะบุคคลชั้นสูงจะต้องรู้แจ้งการเกิดอย่างละเอียดแท้อย่างนี้และหมายเอาการเกิดขั้นยอดสุดถึงมโนปุพพังคมาธรรมาการดับก็หมายเอาความสามารถอันยิ่งยอดที่ไม่ให้มีจิตนั้นๆมีโลภะเกิดไม่ให้มีโทสะเกิดเพราะพ้นโมหะอย่างถึงยอดถึงขั้นยอดวิชชาออกปานนี้จริงๆส่วนจิตธรรมดาที่มันมาทำหน้าที่รับรู้อื่นๆตามความเป็นจริงก็ต้องให้มันเกิดมันเป็นมันมีอยู่เป็นปกติของคนที่ยังไม่ตายเน่าเพราะฉะนั้นจิตที่จะตายเน่าก็รู้ก็อธิบายไปแล้วว่า
ตัวที่จะดับจิตนั้นแต่อันนี้ไม่ได้เขียนลงไปนะอธิบายผสมแต่ที่อธิบายนี่อธิบายแค่อรหันต์อธิบายแค่ว่าจิตไม่ตายเน่าจะต้องดับโลภะโทสะแต่ที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้นี้ไม่ได้อธิบายอย่างนี้อธิบายว่าเราต้องเป็นเหลือติดตัวสุดท้ายแล้วตัวที่มันไม่มีอะไรแล้วจนกระทั่งถามว่ามีอะไรเกิดนั่นนะไม่ได้อธิบายอย่างนี้นะนี่อธิบายให้พวกคุณฟังเข้าใจการดับที่เรียกด้วยภาษาว่านิโรธก็ตามนิพพานก็ตามและอื่นๆอีกหรือแม้จะเรียกว่าสุญญตาก็ได้จึงเป็นสภาพว่างลงเป็นสภาพที่หยุดแล้วหรือหมดลงแล้วสำหรับสิ่งที่ต้องการดับลงในจิตเพราะฉะนั้นอะไรเลยเราจะดับถ้าเราจะดับกามฉันทะดับพยาบาทดับถีนมิทธะดับกุกุจจะอุทธัจจะกุกุจจะดับวิจิกิจฉาแล้วดับแค่นี้หมดแล้วก็มันก็สบายแล้วอะไรที่ต้องการดับอันนั้นจริงๆแล้วให้รู้ว่าอันนั้นเป็นอาการอย่างไรเป็นนิมิตอย่างไรเป็นสภาวะอย่างไรแล้วไม่ให้มันมีในจิตสภาพที่ไม่มีในจิตเป็นอย่างไรรู้สภาพวิมุตติที่ไม่มีในจิตอย่างนั้นไม่มีอาการอย่างนั้นแทรกซ้อนอยู่แล้วปนปรุงอยู่แล้วไม่มีก็ถึงจะเรียกว่าดับถูกตัวหยุดลงแล้วหมดลงแล้วว่างลงแล้วแต่มีจิตรู้อยู่ชัดเจนก็คือโลภะโทสะรู้ถูกตัวตนแท้ไม่หลงผิดจริงๆดังกล่าวแล้วเมื่อดับลงได้ก็เรียกว่าฌานเมื่อดับลงได้ก็เรียกว่าฌานปฐมฌานหรือฌานหนึ่งคือการพิจารณาคิดค้นหาเหตุผลหรือที่เรียกว่ามีวิตกวิจารณ์หรือมีธรรมวิจัยหรือมีสันติรณะอยู่ในจิตเสมอติดต่อกันอยู่อย่างนั้นเพื่อความรู้ยิ่งเรียกว่าตรัสรู้วิเคราะห์วิจารณ์อยู่เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความหลุดพ้นเพื่อความหมดอาสวะจึงเป็นสภาพที่เรียกว่าปฐมฌานหรือการตั้งลงอย่างสำคัญนำก่อนที่จิตเพราะจิตที่มันจะสามารถวิเคราะห์ตั้งสติเต็มแล้วมีสติวิเคราะห์จิตของตนเองหาว่าเราติดอะไรเรามีอะไรที่เราจะล้างจะละอยู่เนี่ยมันยังไม่อุเบกขาทีเดียวเพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าในฌานหนึ่งนั้นพระอริยเจ้ายังไม่เรียกว่ายังมีอุเบกขาเขาร่วมยังไม่ร่วมยังเป็นแต่เพียงเอกคตาเป็นจิตที่มีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตายังไม่เรียกว่ามีอุเบกขาเขาร่วมจนกว่าจะพอเห็นลางๆลายๆวิจารออกแล้วหรือว่าดับลงได้บ้างแล้วมีการรู้รสเพิ่มขึ้นที่จะมีปิติเพราะดับวิตกวิจารทีนี้ก็ไม่วิจารต่อก็ไม่เสพปิติเพราะว่ารู้ชักรู้แล้วก็อย่างนี้มันก็มาเป็นอย่างนี้แล้วมันก็หยุดวิเคราะห์ต่อเมื่อหยุดวิเคราะห์ต่อมันก็ไม่มีวิตกวิจารมันก็ไม่ปิติถ้าตื่นเต้นแรงเราเรียกว่าปิติไอ้ตื่นเต้นแรงๆเบาลงเราเรียกว่าสุขเบาว่างลงสบายว่างลงเรียกว่าสุขพอเริ่มว่างลงจากปิติที่ตื่นเต้นพอรู้อันนี้ว่าโอ้ยดีมันตื่นเต้นมันก็ยังไม่เบามันยังไม่เฉยแล้วมันตื่นเต้นมันรัวกลองขึ้นมามันจะว่าจะไปเฉยไงพอมันหยุดรัวกลองหยุดปิติเบาลงว่างลงจึงเรียกว่ามันจะชักเฉยชักชาชักสงบลงแล้วจึงเรียกว่าพระอริยะจริงว่าพอเริ่มต้นฌาน3สุขจึงเอาอุเบกขามันไปจึงเรียกว่าเริ่มมีอุเบกขาแต่ก็ยังไม่อุเบกขาแท้ยังไม่เฉยแท้หรอกแต่เริ่มเฉยลงแล้วเรียกว่าเฉยได้มันชักนิ่งลงแล้วล่ะนิ่งลงมากแล้วจนกระทั่งนิ่งจริงเลยไม่มีรสสุขด้วยมีแต่อุเบกขาอยู่ที่เด็กยิ่งเป็นเอกะเป็นสภาวะมีพฤตินั้นอย่างยิ่งวิวะบวกเอกะวิแปลว่ายิ่งวะแปลว่าพฤติเอกะมีแต่อย่างนั้นอย่างเดียวมีพฤตินั้นอย่างเดียวอย่างว่างๆเฉยๆนั้นอย่างเดียวสุขทุกข์ไม่เกี่ยวสุขทุกข์ไม่เกี่ยวเป็นอาการหรือเป็นรสของจิตจริงมันก็จะลงไปเป็นฌานเพราะฉะนั้นนี่อธิบายนำหน้าไปแล้วถึงฌาน4อันนี้บอกฌาน1นี้วิตกวิจารออกไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความหลุดพ้นจึงจะเป็นสภาพที่เรียกว่าปฐมฌานหรือการตั้งลงอย่างสำคัญนำก่อนที่จิตปะ
บวกถะบวกมะเรียกว่าปฐมปอปลาตัวถอถึงฐานมอมักนี่ปะน้ำก่อนยังลงเริ่มต้นทะตั้งมะจิตทำให้ดีนะนี่แยกจนไม่รู้จะแยกยังไงแล้วผมพยายามแยกจนกระทั่งตีตับลงไปจนกระทั่งถึงกาคาคาธนะปะปะของมะสู่พวกคุณฟังเนี่ยประเรียน18เขาก็ไปเรียนกันไม่มีในชั้นประเรียน18เขาก็ไปเรียนกันเรียนภาษาบาลีแบบนี้เขาไม่เรียนหรอกไม่มีใครเคยสอนกันนะแต่ผมมาสอนมีโม้ให้คุณฟังหน่อยอย่ามันใช่นะนี่เรียกว่าปฐมฌานคือปะถะมะปะบอกแล้วว่าตัวปะนี่ตัวปอเนี่ยมันนำลงก่อนปัฏฐานนี้ก็คือปะบวกฐานพอสมาธิเป็นเข้าก็เป็นปัฏฐานเอาตัวตอประตักมาสะกดก็เป็นปัฏฐานก็คือปะกับฐานนี่แหละก็ตัวนำลงก่อนเริ่มลงไปตั้งลงไปนำเขาถะตัวถอสถานนี่ก็คุณก็รู้กันมานานนะฐานคือฐานคือความตั้งขึ้นหรือความตั้งลงก็ตามแต่มันจะตีลังกาลงตีลังกาขึ้นก็ตามแต่เราไม่มีหัวไม่มีหางไปแล้วมันก็คือความหยั่งลงตั้งขึ้นถะปะธรรมะมะที่จิตนี่แหละมันลงที่จิตที่จิตมันมีอาการพวกนี้แหละมันมีสิ่งเหล่านี้เริ่มตั้งลงถึงเรียกว่าก่อนเพื่อนมันเป็นอันเริ่มต้นปะอย่างสำคัญนำก่อนการตั้งลงมะจิตพระโยคาวจรใดที่รู้อยู่เห็นอยู่ในสภาวะของธรรมดังกล่าวนี้ก็จะรู้ตัวได้ทันทีผู้ใดมีอาการอย่างนี้ของตัวเองรู้ทันทีก็รู้ของตัวเองตามหยาบตามละเอียดของใครก็ตามไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนหรือทำงานใดอยู่จิตใจของพระโยคาวจรนั้นก็จะมีการสอดส่องการพิจารณาคิดค้นเพื่อรู้เพื่อแจ้งเพื่อการเจริญแห่งธรรมเพื่อความหลุดพ้นอย่างแท้จริงเสมอดังนี้แหละเรียกว่าปฐมฌานถือว่าเป็นทิฏฐธรรมสุขวิหารแล้วเป็นทิฏฐธรรมสุขวิหารแล้วแม้จะมีการเริ่มคิดพิจารณาเพื่อที่จะรู้ดีรู้ชั่วเพื่อจะแยกว่าอันนี้เอาหน้าหยุดลงหน้าปล่อยเฉยลงหน้าอย่าไปให้มันต่อเลยนะเพื่อจะรู้ว่าอันไหนแท้ที่เราจะหยุดอันไหนอาจารย์จะไม่ให้มีอันไหนเราจะเบาอันไหนเบาเครื่องมุมไหนหยุดอันใดลักษณะยังไงอาการยังไงจะเบามันอาการมันเป็นความอยากได้มาหรืออาการมันเป็นการบอกว่าแม้อิจฉาก็ชังอยากจะผลักออกอาการลักษณะอย่างนั้นมันเป็นยังไงวิเคราะห์ออกชัดเจนไม่มีในขณะที่วิเคราะห์ขณะนี้ไม่มีกามไม่มีพยาบาทไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่เหนือกว่าแรงกว่าในขณะที่เราคิดแต่เราจะมีกามเหมือนกันเราจะมีความอยากใคร่หรือเราจะมีอาการที่มันซ่อนอยู่แต่ในพอสภาวะนั้นจิตของเรามีสติเหนือกว่าที่จะให้กายเป็นถูกกามกลืนกินเสพอร่อยอยู่จนกระทั่งมันมีสติสัมปชัญญะเพื่อที่จะวิเคราะห์วันนี้เรากำลังตกอยู่ในสภาพสวรรค์หรือนรกไม่รู้ไม่ใช่อย่างนั้นแต่รู้ว่าขณะนี้เนี่ยเรากำลังคิดค้นอ่านจิตของเราเองว่าเรากำลังอร่อยใช่ไหมหรือเรากำลังฝืนใช่ไหมหรือเรากำลังทุกข์ใช่ไหมเรากำลังสุขใช่ไหมเรากำลังชอบใช่ไหมเรากำลังชังใช่ไหมกำลังมีสติอ่านซ้อนลงไปเหนือกว่าพวกนี้อยู่จิตอย่างนี้เราเรียกว่าจิตฌานปฐมฌานเพราะว่าผู้ใดกำลังมีการปัจเจเวทมีการวิเคราะห์อ่านอยู่แม้กำลังกินข้าวกันมีรสอย่างนี้มีเราชอบหรือไม่ชอบนี่จิตเหนือที่จะรู้อยู่อย่างนี้แหละฌานเมื่อมันอร่อยเมื่อฝืนคุณก็บอกอยากฝืนเลยอันนี้ควรกินก็กินเข้าไปอันนี้มันอร่อยเอาเถอะนะอร่อยก็รู้แล้วเราจะไปอร่อยมันเลยอย่าไปติดไปยึดมันมากไปเลยคุณบอกตัวเองคุณทำอยู่ตัวเองขณะนี้คุณปฏิบัติสติและเป็นปัฏฐานหรือปัฏฐานะปัฏฐานะนี่ถ้าเอาให้จริงหมายความว่ามันเริ่มอย่างลงโดยการที่จะทำสิ่งที่มันไม่นะนี่แปลว่าไม่นามะอะอุเนี่ยมะแปลว่าจิตมันยังเป็นอยู่มันยังเป็นจิตนะเราไม่เราจะทำปัฏฐานหรือปัฏฐานะหรือปัฏฐนะไม่ให้นี่ตั้งลงเพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่จะไม่ให้ตั้งลงมีสติแล้วก็ทำมันนั้นให้เกิดได้มีสติปัฏฐานะอะไรจะไม่ให้ตั้งลงทำอะไรจะไม่ให้มันเกิดอาการอยู่อย่างนั้นอารมณ์เราจะรับอย่างนั้นสั่งสมอยู่หรือชอบอร่อยท
ถ้าจิตของคุณเกิดเป็นอร่อยโดยไม่รู้ตัวนะไอ้ที่รู้ตัวนี่มันไม่รู้ไอ้รู้ตัวเนี่ยมันดับความไม่รู้ไอ้ที่ไม่รู้ตัวนี่มันอร่อยอยู่แล้วแล้วคุณไม่รู้ตัวแหมไปใหญ่เลยเสพสังสมใส่กระติกใหญ่เลยใส่เจ๊ใหญ่เลยใส่ออมสินใหญ่เลยเพลินไปพอรู้ตัวจิตไปยาถ้าคุณเคยฝึกคุณจะรู้ตัวว่ามันเผลอไปหน่อยแล้วขณะได้ไม่เผลอคุณก็รู้ตัวว่านี่ไม่เผลอเราก็ยังอยู่เหนือมันอยู่นี่กินอันนี้รสเปรี้ยวหวานมันเค็มเป็นอย่างนี้รู้อยู่สัมผัสด้วยปากลิ้นก็รู้แล้วเราก็ไม่ให้มันอยู่เหนือเราการจะเสพสัมผัสทางด้านกายต่างๆตาหูต่างๆแม้จะได้ยินเสียงอย่างนี้เราก็รู้อยู่เสียงอย่างนี้มีเสียงด่าหรือเสียงด่าเอาไม่เอาหน้าเราจะชอบก็ไม่ชอบมีเสียงเพราะเราก็จะชอบไม่เอานี้เสียงด่าเราจะชังก็ไม่เอาเสียงอย่างนี้ชอบใจพูดอย่างนี้ชอบใจพูดอย่างนี้ไม่ชอบใจไม่เอานำมาวิเคราะห์เขาพูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรเอาความหมายแล้วก็ว่ากันต่อจะว่าอะไรก็ว่ากันต่อจะปรุงต่อเพื่อให้เขาก็ต่อกันไปไม่ปรุงจะเฉยก็เฉยหยุดก็หยุดรู้ความหมายแล้วก็หยุดมีแต่การรู้ความหมายไม่เป็นสัญญาคำสั่งไม่ให้ทำด้วยสังขารไม่ปรุงด้วยก็มีจิตรู้ยึดป่านนั้นทำงานอยู่อย่างนี้นะนี่เริ่มต้นอธิบายต่อไปเรื่อยนะผมอธิบายแล้วผมก็อธิบายสดไปเรื่อยประกอบด้วยในนี้มีบ้างแต่อธิบายนี่พอมาถึงไหนแล้วผมจะอ่านนี่สู่ฟังมันก็มีจะอธิบายสู่ฟังจะอ่านมันก็ไม่มีอะไรมากแต่ในขณะที่ผมอธิบายสดสู่ฟังนี่หลายอันที่ไม่มีในนี้บ้างละเอียดละออไปอีกมุมหนึ่งเชิงหนึ่งและมีในนี้ด้วยก็มีบางทีอ่านแล้วจะเห็นว่าซ้ำที่อธิบายไปแล้วบางอันจะเห็นว่าอธิบายไปแล้วแต่ไม่มีในนี้ดังนี้แหละเรียกว่าปฐมฌานถือว่าเป็นทิฏฐธรรมสุขวิหารแล้วเรียกว่ามีเครื่องอยู่ที่มันถูกระดับพอสมควรแล้วล่ะแต่ถ้านับว่าเป็นตัวนับว่าเป็นสันตวิหารก็จะยังนับไม่ได้เลยจะเรียกว่าสันติก็ยังไม่ได้ยังไม่สันติแท้ยังมีสภาวะยังมีอะไรที่ยังวุ่นอยู่ยังมีบทบาทพอได้เพราะยังมีงานมากปฐมฌานยังมีงานมากยังมีบทบาทหลายอยู่จริงๆมีบทบาทหลายอยู่จริงๆและยังเป็นวิหารเบื้องต้นของรูปฌานแท้ๆยังไม่ได้ประกอบไปด้วยความเป็นที่สุดหรือความเป็นเบื้องปลายอันบาลีเรียกว่าสันตะนั่นเองยังไม่ใช่เบื้องปลายยังเป็นเบื้องต้นอยู่ยังไม่ใช่สันตะเพราะฉะนั้นมันยังไม่สันตะวิหาระหรอกมันจะเป็นแค่ทิฏฐธรรมสุขวิหาระสบายบ้างแล้วล่ะทนได้ไม่ยากทนได้ไม่ลำบากแล้วแต่ไม่ใช่เบื้องปลายยังไม่ใช่สันตะหรือสันติสะบวกอันตะก็คือสันตะสะก็แปลว่าประกอบด้วยอันตะก็แปลว่าที่สุดหรือปลายยังไม่ใช่สันตะยังไม่ใช่สันติหากจะนับกันเป็นเบื้องปลายฌานสี่ก็จะเป็นสันตะได้ละหากจะนับเป็นเบื้องปลายฌานสี่จะนับเป็นเบื้องปลายได้ละนี่เราหมายความว่าเราขอบเขตของฌานเบื้องต้นรูปฌานนะฌานสี่ก็เป็นเบื้องปลายเพราะฉะนั้นฌานหนึ่งเป็นเบื้องต้นนะไม่ใช่สันตะแน่เพราะฉะนั้นถ้าในรูปฌานมีเท่าไหร่ที่สี่ไอ้สันตะเบื้องปลายมันก็ต้องคือฌานที่สี่ใช่ไหมเราเอาขอบเขตแค่ฌานสี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเบื้องต้นมันก็ประกอบมีฌานหนึ่งยังมีงานมากมีวิตกวิจารมีอะไรเยอะแยะยังไม่สงบมากหรอกเพราะฉะนั้นมาถึงเบื้องปลายมันจะสงบมากไม่อุเบกขาเฉยอย่างนี้แม้แต่รสชาติความยินดีจิตก็ไม่มีสุขก็ไม่มีก็เรียกว่าเป็นสันตะของฌานสี่ฌานรูปฌานได้นี่เราเอาภาษามาเรียกนะเป็นทิฏฐธรรมสุขวิหารที่พักเบาว่างมากกว่าจะเห็นได้ปฐมฌานมีวิตกวิจารฌานหนึ่งหนักมีงานมากพอไปเบื้องปลายอุเบกขาก็งานน้อยอย่างนี้เป็นต้นนี่อธิบายภาษาให้เห็นสภาวะที่ชัดที่จะเห็นมันไม่ผิดหรอกนะถ้าเราเข้าใจทุกภาษาทุกอะไรอย่างถึงหมดเราไม่ผิดกันหมดเรารู้ชัดเพราะสันตะจะแปลว่าสงบก็ได้จะแปลว่าประกอบไปด้วยจุดปลายคุณสงสัยไหมสันตะแปลว่าจุดปลายมันไม่น่าสงสัยอะไรจะแปลว่าสงบคุณสงสัยอุเบกขาสงบกับวิตกวิจารหรือเปล่า
อุเบกขามันสงบต่อวิตกวิจารมันไม่น่าสงสัยอะไรเพราะฉะนั้นความหมายที่เราเอาความหมายเอาอัตถามันเนี่ยเขาแปลว่าสงบไม่เถียงเถียงทำไมถ้าตัดว่าสงบก็ไม่เถียงถ้าเรารู้สภาวะของมันจริงโดยเอาอันนี้มาสื่อความหมายจะเอาหมู่ไหนเอาขนาดไหนเอาอย่างไรเรารู้มากเราก็พูดได้มากผมรู้ว่าผมพูดอธิบายไปทุกมุมเขาจะบอกว่าได้สงบผมจะพูดกับคุณก็ได้ผมจะอธิบายสงบเมื่อไหร่ผมก็อธิบายได้คุณอธิบายฉันตัดเป็นจุดปลายอย่างผมได้ไหมล่ะมันผมถามผมไม่สมมติกับคุณนะผมสมมติกับคนอื่นที่เขาบอกว่าเขารู้อย่างรู้ผมรู้อย่างคนอื่นรู้ผมรู้อย่างเขารู้ว่าจะเอาแค่บอกอธิบายว่าแค่สงบนะทำไมผมจะอธิบายไม่ได้หมูจะตายสันตับแปลว่าสงบแล้วสงบอย่างไรแต่สันตับแปลว่าถ้าผมไม่แปลว่าสันตับแปลว่าประกอบไปด้วยส่วนปลายประเด็น9กับประเด็น9เถอะเพราะคุณเคยเห็นไหมว่าสันตับแปลว่าประกอบด้วยส่วนปลายมีไหมประธานุกรมไหนมีไหมเคยเจอไหมประธานุกรมไหนมีไหมไม่มีหรอกแล้วผมอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นลักษณะสงบอย่างที่คุณว่าไหมล่ะสันตับเนี่ยหรือเลยเป็นโน่นอีกมันก็ยิ่งสงบกว่านั้นอีกก็ได้เนี่ยเพราะงั้นชั้นหนึ่งนี่เป็นมันจะไม่สันตับทีเดียวยังไม่ใช่ส่วนปลายทีเดียวหรอกเพราะยังไม่สงบทีเดียวยังมีงานมากพอไปถึงอัน4นี่จะโอเบกขาเฉยว่างเนี่ยมันเป็นสันตับฝ่าแน่นอนกว่าอันหนึ่งเด็ดขาดเลยมันเป็นปลายฝ่าแล้วมันสงบมากกว่ามันขายกันตรงไหนมันไม่ขายกันตรงไหนเนี่ยผมก็แปลธรรมะแปลภาษาบาลีด้วยเขียนตำราตรงนี้ด้วยอันนี้มากเพราะออกไปหมดนี่เลยนะพอทางเอกออกวางพวกมหาบรมบัณฑิตทั้งหลายแหล่นี่อ่านเลยนะมหาศาสนบัณฑิตทั้งหลายแหล่หรือพุทธศาสนมหาบัณฑิตอะไรอ่านตำราพวกนี้ผมแล้วจะเขียนเอาเองแปลเอาเองไม่มีในตำราอื่นก็ผมไม่ได้ไปเชื่อตำราอื่นนี่ผมอธิบายธรรมะของศาสดาของผมโดยผมไม่ต้องไปเชื่อใครผมเป็นอย่างนั้นผมไม่ต้องเชื่อใครผมบอกอธิบายธรรมะของผมอธิบายธรรมะของศาสดาของผมอย่างนี้และผมอธิบายคุณเข้าใจได้ไหมลงกันด้วยอันอื่นด้วยไหมพยายามอธิบายผมพยายามที่จะผูกโยงของอันอื่นก็หาไม่เห็นอยู่ว่าผมอธิบายเทียบเคียงอันอื่นอยู่ด้วยภาษาเขามันเพ้อมันเกินเลยเถิดมันไม่เหมือนเขาถ้าที่ผมอธิบายเหมือนเขาอยู่ก็อธิบายเขาก็ยังไม่จับเพราะอะไรเพราะจุดมันมีโทษมันถือตนถ้าต้องเหนือกว่านะถ้าถือไปยอมเป็นคนเหนือกว่าไม่ได้นะเหมือนผมอธิบายหนังสือท่านมาจากศีลนะที่แปลอัตโนนาโถนะไอ้อย่างที่เขาแปลว่าอัตโนนั่นนะเขาแปลว่าของตนผมก็วงเล็บไว้แต่เขาก็ยังเอามาด่าผมกระโดดแปลเองนะอันนี้อย่างนี้ผมก็พยายามแยกสับเส้นเชิงของผมไปงั้นเพื่อจะให้เข้าใจแบบนี้ก็แปลนาโถก็แปลว่านาตาโถดิจัดเขาจะว่าอะไรกันเขาแล้วเขาจะมายุให้ผมยังสมพรก็ยุว่าไอ้ทำไมไม่ว่าเขาเลยเขาว่าเอามาแย้งมาย้อนก็เลยบอกไม่แย้งก็ภูมิของเขาว่าตามภูมิของเขาเขาจะพยายามเอาว่าสิจะว่ามันแก้ไขอะไรแก้ข่าวแก้ยังไงเขาว่ามาสิเขาว่าไม่แก้เนี่ยไม่รู้จะแก้ทำไมก็เขารู้เขาบอกเขาถูกว่าสิแต่อย่างเราสิเราจะบอกว่าถ้าอย่างนี้แหละเขารู้อย่างนี้บ้างไหมล่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะว่าอย่างไงแต่เขาก็ว่าเราไปนั่นไปแต่เขาว่าแล้วนะเขาเขียนแล้วที่เราไปพูดกันนั้นเราไปเจอกันทีหลังเพราะประสบเขาถึงไม่ค่อยจะว่าเราต่อนี่เขาก็ไม่กล้าว่าต่อนานแล้วก็ไม่ค่อยนะถ้าเราก็กระจายอะไรออกไปอีกตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยเขาน่าจะเอาประเด็นเก็บมาซัดเราจนหลายทีแล้วนะแต่เขารู้สึกว่าเขาเรียกแอนซีอยู่เรื่อยตอนนี้ก็ไม่ยังไม่ค่อยโจมตีเท่าไหร่ประจงเขาไม่เคยแอนแสดงว่าเขาก็เข้าใจขึ้นแต่ไม่แน่นะอาจจะรอข้อมูลมากๆแล้วตีทีเดียวก็ได้นะอาจจะไปถึงตอนนี้ตัดตุ้มเลยเนี่ยนี่แน่น้อยอาจจะเป็นได้เหมือนกันก็ได้นะแต่เอาเถอะเขาจะตีก็ตีใครจะตีเราก็ตีเราไม่ว่าอะไรเราก็อยากจะสื่อความหมายเพื่อให้รู้เพิ่มเติมกันไม่มีจิตใจที่จะไปอะไรเราให้มันเข้าใจได้มากที่สุดถึงที่สุดแล้วภาชนะก็เป็นเรื่องปลายทางสี่ก็จะเป็นสังได้ละเพราะเป็นทางท้ายปลายสุดแห่งรูปเป็นฌานแล้วก็จริงพอเริ่มสงบเป็นอุเบกขาวางเฉยได้แล้วแท้ๆปฐมฌานจึงจะมี
จะเป็นได้เสมอในพระโยคาวจรที่ปฏิบัติถูกทางจริงไม่ว่าในอริยบทยืนเดินนั่งนอนหรือทำงานการใดๆอยู่ทีนี้ยิ่งไม่สงสัยใหญ่เลยว่าฌานนี่แม้ปฐมฌานยังอยู่ได้เดินอยู่นั่งนอนต่างๆได้เพราะมันมีวิเคราะห์มันมีวิจารณ์มันยังไม่เฉยสนิททีเดียวหรอกมันเป็นเอกคตากามไม่กินแรงพยาบาทไม่กินแรงจนกระทั่งเราไม่มีสติสัมปชัญญะจะรู้ว่าเรากำลังรู้จิตในจิตนะจับจิตได้นะรู้เวทนาอยู่ด้วยนะทุกข์ก็รู้ทุกข์สุขก็รู้สุขสิ่งใดที่เรายังอุปทานอยู่มากเราก็ฝืนมากเราก็ทุกข์มากสิ่งใดถ้าลดอุปทานไปได้มากแล้วก็ฝืนน้อยทนน้อยไม่ทุกข์มากแล้วก็รู้อยู่เห็นอยู่เข้าใจอยู่ว่านี่ทักสบายแล้วนะสบายมากแล้วนะก็รู้ได้จนกระทั่งไม่มีแล้วนะว่างลงเฉยแล้วได้เป็นฐานนิพพานเป็นฐานว่างเป็นฐานมุตเป็นฐานที่สีอุเบกขาแล้วนะคุณก็จะรู้ตัวของคุณที่ตรงวิจารณ์ไม่ได้เป็นตัวนิพพานยังไม่ใช่ตัววิมุตติเป็นฌานเท่านั้นเป็นฌานที่ลดลงมาบ้างแล้วจากดีดิ้นโดยกามดีดิ้นโดยพยาบาทถูกพยาบาทเกินกินแรงถูกพยาบาทครอบงำแรงถูกกามมาครอบงำแรงถูกสีหน้ามิทะครอบงำแรงถูกอุทจักกุกุจักครอบงำแรงหรือถูกความสงสัยวิจิกิจฉาทางใจมันคล้องใจอยู่นั่นแหละมันหมุนเวียนอยู่นั่นแหละก็ไม่แล้วตอนนี้รู้แล้วว่ากำลังจับจิตถูกจิตกำลังอ่านเวทนาในเวทนากำลังเป็นสติปัฏฐานแท้แยกออกอยู่ว่านี้ดีไม่ดีเป็นธรรมะแท้นี่เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมรู้ชัดเจนและกำลังลดอยู่ในอันขณะนี้มันกำลังดีดดิ้นนะกำลังมีแรงอย่างนี้อันนี้ยังมีแรงแต่เราก็มีสติเหนือกว่ามันมีสติเหนือกว่าไอ้แรงอย่างนี้รู้มันอยู่รู้ว่านี่เป็นกิเลสบ้างเล็กน้อยถ้ากิเลสจับคุณไม่รู้หรอกคุณถึงมันคือกินเป็นลำแต่ถ้าคุณมีสติเนี่ยรู้มันเล็กน้อยจะบอกว่ามันมีไหมมันมีอยู่บ้างเป็นรูปเป็นอรูปเป็นรูปเป็นอรูปไม่ใช่เป็นรูปราคะอรูปราคะไม่จะเป็นความใคร่อยากจนแรงจนเหนือไม่จะกามราคะที่ใคร่อยากจนเหนือสติไม่ใช่แต่มีสติเหนือกามราคะเป็นรูปเป็นอรูปเป็นรอยอยู่บ้างเล็กน้อยจนคุณดับรูปราคะอรูปราคะลงได้ดับลงเกลี้ยงไม่มีรสของความใคร่อยากอะไรสนิทไม่มีชอบไม่มีชังไม่มีเสพทุลีอย่างที่ดังกล่าวแล้วก็เป็นนิมุตเฉยวางก็เป็นต้นฐานของนิมุตทำได้ทีหนึ่งก็เป็นนิมุตทีหนึ่งทีหลังทำยังไม่ได้อีกมันก็ยังไม่ได้ทำได้อีกก็เป็นสองทำได้อีกก็เป็นสามทำเป็นวสีแก้วฟองจนทำได้สมุดเฉทะเสมออุดเฉไปว่าศูนย์วางลงปล่อยลงว่างลงได้เสมอสมะบุอุดเฉทะเด็ดขาดเมื่อใดเมื่อนั้นคราใดครานั้นเมื่อสัมผัสปั๊บดับเลยสัมผัสปั๊บดับเลยสัมผัสปั๊บดับเลยได้ก็หวานก็เป็นจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิแท้เดินนั่งนอนและทำงานใดๆอยู่วงเล็บหรือแม้จะนั่งหลับตาถ้าสภาพจิตเป็นนัยยะเดียวกันนี้ก็เป็นฌานของสติปัฏฐานคือฌานที่มีวิตกวิจารเพื่อการตรัสรู้เป็นทางเอกถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นลืมตาเป็นได้แม้หลับตาก็เป็นได้เราไม่ได้ปฏิเสธว่าหลับตาเป็นฌานไม่ได้แต่ถ้าไปหลงว่าฌานจะต้องมีแต่หลับตาลืมตาไม่ได้นั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิแค่และไม่ถูกด้วยเพราะถ้าเอาแต่หลับตาแบบนั้นปฏิบัติสติปัฏฐานไม่เจริญไม่เป็นทางเด็ดขาดไม่เป็นทางที่มีผลสูงเพราะไปเอาแต่ตอนนั่งหลับตาปฏิบัติซึ่งอาจจะปฏิบัติฌานถูกแล้วปฏิบัติสติปัฏฐานถูกเหมือนกันแต่นั่งหลับตาท่าเดียวก็จริงเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นอานิสงส์สูงเพราะงั้นถ้าเข้าใจฌานยังไม่จริงแล้วก็มันจะไม่ได้ผลสูงก็เลยจะเอาแต่ตั้งใจแต่ตอนที่นั่งหลับตาถึงจะมีสติปัฏฐานถ้าลืมตาแล้วยืนเดินนั่งนอนไม่มีสติปัฏฐานเลยไม่ได้เพราะฉะนั้นยืนเดินนั่งนอนทำงานทำการอะไรก็มีสติปัฏฐานด้วยมีฌานให้ได้เป็นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ทำได้แม้กระทั่งลืมตานี่ก็เป็นฌานสี่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจฌานเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วจึงสั้นไม่กว้างไม่มากไม่มีอานิสงส์มากเพราะมีการปฏิบัติธรรมน้อยมีสติปัฏฐานน้อยก็เรามีสติปัฏฐานทั้งหลับตาก็ได้ลืมตาก็ได้แล้วก็กำไรสิ24 ชั่วโมงเราจะพยายามทำให้ได้มากที่สุด
เมื่อคนใดมีสติเวลาบอกว่าจะปฏิบัติกรรมฐานหรือปฏิบัติสติปัฏฐานก็ต้องไปนั่งยกมือท่าเดียวหรือว่าไปนอนหลับนั่งหลับตาท่าเดียวที่เป็นตอนนั้นยืนเดินทำงานทำการอะไรปฏิบัติทำไม่ได้ผิดเป็นมิจฉาทิฏฐินะของพระเจ้าจะเห็นมุมเหลี่ยมได้ว่ามันสูงนะมันมีการปฏิบัติได้มากและพวกคุณก็กระทำอยู่แม้กระทั่งเรากินเราก็ปฏิบัติสติปัฏฐานเราเดินเรายืนเรานั่งเรานอนเราทำงานอะไรเราก็พยายามใช้สติปัฏฐานให้ตลอดเวลามีการรู้ในเวทนามีการรู้ในชอบในชังมีการรู้ในการเป็นโลภะโทสะของเราให้ตลอดเวลาและระงับมันได้ปรับเปลี่ยนมันได้จิตของเรานี่เป็นอานาปานสติทิ้งจิตในจิตทุกทีทำไม่ได้อานาปานสติก็ไม่ได้หมายความว่านั่งหลับตาได้เป็นอานาปานสติท่าเดียวก็ไม่ใช่ลืมตาทำงานก็เป็นอานาปานสติได้ที่สุดซึ่งละเอียดละออซ้อนลงไปอีกทีนึงเมื่อเกิดไม่ใช่หรือนั่งหลับตาถ้าสภาพจิตในเดียวกันเดียวกันนี้ก็เป็นฌานของสติปัฏฐานคือฌานที่มีวิตกวิจารเพื่อการตรัสรู้เป็นทางเอกถูกต้องด้วยและพระโยคาวจรนั้นก็จะได้รู้เท่าทันความจริงจะได้รู้เท่าทันความจริงทั้งหลายเสมอจากสัมผัสปัจจุบันนั้นมันจะรู้ความจริงในสัมผัสปัจจุบันนั้นทีเดียวไม่ใช่เป็นนั่งนึกคิดเองไม่ใช่มันจะรู้โลภะมันก็จะรู้จริงๆอาการอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่จะไปนั่งคิดโลภะโทสะนั่งคำนวณเอาไม่ใช่จึงจะเรียกว่ารู้สัมผัสปัจจุบันเป็นธรรมนั่นเดียวจะรู้สัมผัสปัจจุบันนั้นไม่ว่าจะเป็นสัมผัสที่เกิดจากทวารนอกทั้งห้าก็ตามเกิดจากตาสัมผัสตาก็เข้าไปรู้ทันทีตาเข้าไปรู้ด้วยสัมผัสทางหูก็ตาเขาก็ไปรู้ด้วยรู้หมดในสัมผัสทั้งห้าทวารหรือสัมผัสที่เกิดจากจิตของตนระลึกเอาอดีตมาคิดค้นพิจารณาเรียกว่าบุพเพนิวาสานุสติมาดูแม้กระทั่งว่าจิตที่ยังคิดค้นเอาอดีตก็มาคิดอยู่ข้างในจิตนั้นไม่เกี่ยวกับตาหูจมูกลิ้นกายเลยแต่จิตเป็นบุพเพนิวาสานุสติระลึกสิ่งเก่าที่ผ่านมาก็ตามหรือจะเอาความเกิดดับใดๆเรียกว่าจิตูปปาตญาณจิตูปปาตะไม่ใช่วิญญาณเอาความเกิดความดับใดๆเราเอาอะไรเรื่องอะไรก็ตามแต่เอามาระลึกเรียกว่าเกิดแล้วก็รู้ความเกิดความดับซ้อนลงไปไอ้นั้นที่มันเคยมีมาแล้วด้วยบุพเพนิวาสานุสติซ้อนกับจิตูปปาตญาณอ่านความรู้ความเกิดความดับในการระลึกสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วลงไปในนั้นระลึกรู้ว่าเราเคยเกิดมาเมื่อวานนี้เราเกิดตอนเช้าแล้วเราก็ไปทำอะไรเกิดอยู่กับอะไรแล้วเราก็ดับอะไรได้หรืออะไรมันดับไปแล้วโดยธรรมชาติมันดับไปโดยเองดับไปโดยที่เราไม่รู้ไม่ได้เจตนาดับมันเราก็รู้เสียและเรารู้ว่าสิ่งที่ดับเป็นวัตถุหยาบๆอย่างที่ว่านี้อะไรดับไปโดยที่เราไปหยาบมันดับไปเองของมันตามธรรมดาก็ไม่รู้หรือเราทำให้มันดับเราจุดไฟแล้วเราดับไฟนี่เป็นต้นง่ายนั่นเป็นการกระทำโดยที่เรียกว่าเป็นวัตถุธาตุธรรมดาหรือเราดับอาการของจิตนี่จิตของเราเมื่อวานนี้เนี่ยพอดีเราพอได้ยินเสียงเพื่อนคนนี้ทับแม่ตัวโทสะมันวาบขึ้นมาเลยเรารู้เท่าทันมันปั๊บดับปุ๊บระลึกรู้เมื่อวานนี้โอ้ชื่นใจจริงบางทีก็ระลึกรู้ว่าเมื่อวานนี้พอได้ยินเสียงเพื่อนปั๊บอย่างนี้พอระลึกย้อนก็พูดอย่างนี้โอ้เพิ่งนึกได้เพิ่งรู้เลยว่าตอนนั้นเราโกรธเราโทสะเราไม่ได้ดับเลยปล่อยให้มันเกิดตะบี้ตะบันเกิดจนกระทั่งมันสั่งสมลงไปในจิตตั้งเท่าไหร่แล้วเราเลวมากไม่มีสติเลยปล่อยให้โลภไปปล่อยให้โทสะกินตัวไปเมื่อวานนี้เพื่อนพูดคำนี้เราไม่ชอบหูเราไม่ชอบใจเรายึดมากเราเกิดอาการอย่างนี้เราก็รู้ความเกิดที่ไม่ดับและเราไม่ได้มีสติปัฏฐานและเราไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนาเพื่อดับเราก็รู้นี่เราเลวแล้วดูแม่รู้อยู่ว่าเรากำลังต่อสู้ในขณะนี้เราได้ฟังเสียงเพื่อนพูดมันไม่ชอบใจแล้วเราก็รู้ตัวแล้วว่าเราเกิดโทสะแต่เราดับมันไม่ลงมันดับไม่ลงเพราะอะไรเอามาวิเคราะห์นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ธรรมะในเป็นวิปัสสนาวิเคราะห์ดูความเกิดความดับไม่แท้ทำไมเราดับไม่ได้
พอเรารู้ว่าเราดับไม่ได้เพราะเหตุนั้นเราก็ไปสมุทัยทีหลังถ้ามีอย่างนี้อีกคุณก็จะดับได้เร็วขึ้นดีกว่าเก่าเพราะคุณรู้สมุทัยมันแท้รู้ว่าจิตของเราไปยึดอันนี้เองยึดอันนี้มากยึดเอาชนะพระคารยึดว่าเราดียึดว่าเราถูกยึดว่าเราจะต้องจะปราบเขาหรือว่าจะอะไรก็ตามแต่ถ้าที่เขาไม่ยอมให้ปราบก็จะดันไม่ปราบอยู่เราจึงโกรธอยู่เราจึงโทสะอยู่อะไรพวกนี้วิเคราะห์ไปจนกระทั่งเห็นรู้สมุทัยนี้พอทีหลังไม่มาเกิดอย่างนี้อีกคุณก็จะได้สูตรอันนี้มาใช้อีกนี่เรียกว่าวิปัสสนาโดยการรู้ความเกิดความดับที่ยกบุพเพนิวาสานุสติยกความเก่ามาพิจารณาสิ่งที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เดือนที่แล้วปีที่แล้วอะไรก็ตามแต่เป็นบุพเพนิวาสานุสติเท่านั้นแล้วก็ซ้อนลงไปรู้ความเกิดความดับให้ชัดเอามาคิดคนพิจารณาก็ตามนี่หมายความว่าผู้ใดจะระลึกโดยปัจจัยที่แม้จะไม่ผัสสะทั้งห้าแล้วแม้แต่ในจิตบุพเพนิวาสานุสติแล้วก็จิตุปปาตญาณเอามาคิดค้นพิจารณาดังที่อธิบายแก้ในชีวิตก็ตามเมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจชัดแจ้งขึ้นเรียกว่ายถาภูตญาณเกิดเมื่อเกิดรู้ความจริงตามความเป็นจริงแม้รู้สมุทัยอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นี้ก็เป็นรู้ยถาภูตญาณรู้ความจริงความจริงที่กิเลสของเรามันทุกทำให้เกิดได้เพราะถ้าเราดับกิเลสตัวสมุทัยตัวนี้มันก็จะไม่มีโทสะเกิดดับสังขารด้วยกันได้อย่างนี้เป็นต้นเราจะรู้ชัดเจนยถาภูตญาณมันก็เกิดเป็นญาณที่เกิดรู้ความจริงตามความเป็นจริงก็เป็นผลของวิปัสสนาจึงเรียกความรู้นั้นว่าวิปัสสนาญาณและจะได้ลดมูลค่าทำได้จริงในเรื่องนั้นๆเพราะฉะนั้นจะได้ลดเมื่อมีสภาวะนี้เกิดปฏิบัติปั๊บก็ทำได้จริงและมีเหตุความรู้นี้จริงมันจะลดจริงๆหรือได้ฝึกหัดทำให้ลดทำให้ลดทำให้ละอยู่เสมอๆจริงๆดังนี้เรียกว่าสติปัฏฐานแท้อันมีฌานหนึ่งประกอบอยู่ด้วยถ้าได้ปิติเพราะบรรเทาสิ่งที่ต้องการละต้องการลดนั้นๆลงได้ก็เป็นฌานสองเพราะบรรเทาลงแล้วเราก็มีปิติอย่างกล่าวแล้วก็เป็นฌานสองแต่ถ้าได้สุขเพราะบรรเทาปิติลงได้อีกก็เป็นฌานสามหากทำลงจนเฉยได้ว่างลงได้อาการสุขได้อาการสุขอาการทุกข์นั้นๆก็ไม่มีแต่ว่าเลยโดยท่านอาการสุขอาการทุกข์ก็มีจริงๆมันก็หลุดจากจิตไปได้ก็เป็นฌานสี่มันหลุดจากจิตไม่ได้ไอ้สุขทุกข์ก็หมดไปไม่มีสุขทุกข์วางเฉยว่างเลยก็เป็นฌานสี่สติปัฏฐานแท้จะมีฌานประกอบด้วยอยู่ดังนี้เสมออย่างน้อยฌานวันนี้ก็เอาเพียงตรงนี้มั้งนะพอถูถ่ายพอไหวไหมนี่อธิบายอาการของแม้แต่มรรควิธีต่างๆของจิตที่จะทำยังไงจะมีอาการประกอบด้วยวัตถุนอกโดยการผัสสะนอกจนกระทั่งไปถึงจิตอาการของจิตจะเป็นยังไงจะทำกับมันยังไงเล่นกับมันยังไงสติปัฏฐานเป็นฌานหนึ่งมีอาการอยู่แค่ไหนแล้วเราก็จะรู้ได้ว่าเรามีวิสุทธิญาณขนาดไหนจะไปถึงบทของสันตะลงไปพอจนกระทั่งถึงอุเบกขาเป็นอาการยังไงแล้วก็จะทำยังไงผมก็ได้จะอธิบายเธอประกอบปิติเป็นยังไงปิติเพราะว่าคุณเองคุณลดละสิ่งที่คุณดูได้เราเบาลงได้แล้วก็มันก็มีตัวตื่นเต้นดีใจมันแรงขึ้นมามันก็ยังไม่ใช่ความสงบระงับอะไรดาบปิติลงไปก็จะค่อยเบาลงสุขลงจนกระทั่งไม่ต้องมีรสสุขรสทุกข์อะไรแล้วรู้ความเป็นจริงว่านี้ดีแล้วล่ะมันเบาบ้างนี่มันดีแล้วล่ะจะไปสุขใจเกิดใจแล้วก็อยากเขาจนกระทั่งมันเกิดจากอาการนี้ไปเป็นตัวอาการใหม่ไม่ยอมมันยึดไว้ติดสุขติดอาการจิตมันว่างนี้ฉันจะต้องเอาไว้ฉันจะต้องเอาไว้ว่างๆนี้ให้เป็นอื่นไม่ได้ยึดเที่ยงยึดจิตนั้นไม่เอาแม้จิตของเราจะไปกลับไปเป็นวิตกวิจารณ์ใหม่ก็ไม่เป็นไรจะไปวิเคราะห์ใหม่ก็ไม่เป็นไรอีกจิตจะต้องพลาดจากอุเบกขาออกไปอีกหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องสงบถึงสันตะถึงสงบอุเบกขาแต่ไปปรุงเป็นวิตกวิจารณ์ใหม่ก็อย่าคิดได้นั่นเลยมันเป็นที่จะทำสุขวิหารชั้นดีแล้วล่ะแม้จะเอาแต่สุขจิตเป็นสุขจะต้องให้เอาแต่ว่างเฉยอย่างนี้ละอร่อยที่สุดดีที่สุดแบบนี้ยึดติดอุปทานแม้แต่จิตจะเอาไปทำงานคิดก็ไม่ได้พอแม้แต่คิดก็ไม่ได้แล้วคนนี้ก็เลยพูดก็ไม่อยากพูดเพราะแม้แต่คิดก็ยังไม่อยากคิดแล้วนี่ที่ต่อวิจารณ์ก็ไม่อยากทำแล้วนี่พูดก็ไม่อยากพูด
นาเก้ากายกรรมก็ไม่ทำอะไรแน่นอนคนนี้ก็จะเป็นอัมพาตในโอกาสต่อไปและจะเป็นคนใบ้เสร็จแล้วนอกจากคิดยังไม่อยากคิดเลยคนนี้ก็จะกลายเป็นคนอินเดียถ้าไม่คิดปัญญาคุณจะไม่เกิดให้คุณจะโง่ลงแน่นอนที่สุดคุณจะละได้เพราะคุณคิดคุณพยายามวิตกวิจารณ์คุณพยายามทำวิจัยคุณพยายามที่จะมีวิเคราะห์มีการศึกษาอ่านรูปมุมนั้นมุมนี้มันจึงจะฉลาดเพราะแม้แต่คิดก็ได้แต่คิดถ้าคิดแล้วก็ว่าหนักแล้วแค่คิดนี่ฉันก็พอแล้วพูดฉันก็ไม่พูดหรอกคนนั้นก็คิดหัวโตอยู่เลยนะอะไรที่พูดไปพูดก็เป็นใบ้ได้เหมือนกันและกายกรรมไม่ต้องพูดเลยก็มันลงไม่แม้แต่พูดก็ไม่พูดแล้วทำก็ไม่ทำแล้วอันนี้มันยาวกว่ากันขึ้นมาตามลำดับเพราะเราจะต้องรู้ถึงมุมของมันอย่างนี้ละเอียดนะถ้าฟังให้ดีจะรู้สึกละเอียดถ้าการฟังไม่ไหวก็ฟังไปก่อนอธิบายซ้ำแซะอธิบายไปเรื่อยๆหลายปีอธิบายไปเรื่อยๆหลายปีทีเดียวเอาให้เข้าใจกันให้ได้มากๆเอาละวันนี้พอ